บสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนความเคลื่อนไหวทางการเมืองร้อนแรงนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าอีกไม่นานจะเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคก็เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอีกไม่นานจากนี้หนึ่งคำถามใหญ่ๆนะฮะที่ผมมีมาตลอดและผมเคยถามนักวิชาการกูรูทางด้านการเมืองมาในรายการนะครับว่าสุดท้ายสุดแล้วนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านจะตัดสินใจยุบสภาก่อนกำหนดคือวันที่31 มกราคมปีหน้าหรือไม่สิ่งที่ผมถามไปนะฮะวันก่อนวันนี้ทำไมภาพมันเริ่มแบบเหมือนว่าจะยุบก่อนนะฮะและเพราะอะไรถึงยุบก่อนคุณผู้ชมครับก็อาจจะหลายสาเหตุนะหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่แต่ที่แน่ๆสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื้อหอมเหลือเกินนะฮะสำหรับพรรคภูมิใจไทยก็มีบ้านใหญ่หลายบ้านนะครับมารวมตัวกันนะฮะมาจับไม้จับมือกับคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์การเมืองในประเด็นนี้รวมถึงพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและยังตั้งเป้านะครับว่าจะกลับมายืนหนึ่งให้ได้วันนี้ผมได้รับเกียรติจากโฆษกนะ2 พรรคเลยนะครับและเป็นธรรมเนียมของรายการถกไม่เถียงครับผมจะแนะนำ Ladies First นะฮะโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณบุญธิดาสมชัยหรือคุณแนนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณเทียนส่วนโฆษกพรรคเพื่อไทยหนุ่มหล่อตรงนี้นะครับคุณศึกษิตศรีจอมขวัญหรือคุณจอมครับสวัสดีครับขอบคุณท่านโฆษกทั้ง2 พรรคที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงขึ้นหัวข้อไหนได้ไหมฮะวันนี้เราตั้งหัวข้อไว้อะไรโทรโขงน้ำเงินชนแดงฮะทักษิณโรยราบ้านใหญ่ผนึกกำลังนะทุบส้มจมดินหรือไม่แน่นอนผมเชื่อว่าอีกพรรคหนึ่งที่หลายคนคงจับตาก็คือพรรคประชาชนนะเพราะที่ผ่านมานะฮะก็ได้คะแนนอันดับ1นะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็ดีภูมิใจไทยเองก็ดีนะฮะก็ต้องดูว่าจะวางกลยุทธ์ยังไงเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้ให้ตัวเองนั้นเป็นพรรคอันดับ1แต่ผมขออนุญาต Lady First ใช่ไหมฮะผมถามก่อนเลยนะฮะคุณแนนครับภูมิใจไทยรัฐบาลจะมีการยุบสภาก่อนวันที่30 มกราคมหรือเปล่าถ้าตาม MOA เลยนะคะถ้าตาม MOA เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าจะยุบสภาภายใน120 วันเพราะฉะนั้นภายใน120 วันเนี่ยตอนครบ120 วันเนี่ยคือ31 มกราแต่ทีเนี้ยในช่วงระยะเวลาเนี้ยแหละค่ะก็คือมีโอกาสได้เป็นได้ทุกทางบอกงี้เป็นได้ทุกทางเพราะว่าจริงๆนะเมื่อวานอาทิตย์แนนแถลงเองแนนแถลงข่าวเองบอกว่านี่คือการส่งสัญญาณให้กับสมาชิกของภูมิใจไทยแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยอาจจะเป็นสมาชิกทั้งสภาก็ได้รับทราบว่าก็ให้รอดูว่า12นี้ก็คือวันที่12 ธันวาเนี่ยเราจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าที่จะนำไปสู่ในถึงของเรื่องของการยุบสภาหรือเปล่าหรือว่าประเด็นอะไรหรือเปล่าที่เราจะนำไปสู่ของการทำงานของสภาต่อหรือเปล่าเป็นการส่งสัญญาณหรือเป็นการขู่ฮะส่งสัญญาณค่ะชัดเจนค่ะไม่ได้เป็นการขู่ว่าเฮ้ยแหมหึ่มเหลือเกินได้อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเดี๋ยวยุบสภานะหรือคือเรื่องแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องของการขู่นะคะเพราะจริงๆนักการเมืองทุกคนเราอยู่ในกฎกติกาเรารู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งก็ต้องถึงวันต้องไปเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นยุบสภาหรือว่าจะเป็นหมดวาระเราก็ต้องถึงเวทีตรงนั้นอยู่ดีเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นการขู่ก็คงไม่ใช่แต่เพียงเป็นการส่งสัญญาณให้เพื่อนๆมากกว่าแต่มันจะมีกระทบกับการแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เหรอฮะถ้าเกิดยุบสภาก่อนวันที่30 มกราคมคือถ้ายุบในช่วงของสิ้นธันวาหรือแม้กระทั่งช่วงของเดือนมกราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้กระทบนะคะเพราะจริงๆอ่ะวันนั้นที่ได้พูดไปประเด็นหนึ่งคือของเรื่องวาระ2ของรัฐธรรมนูญในการประชุมร่วมเนี่ยค่ะก็คือที่ทางวางวันเอาไว้เนี่ยก็คือ10 กับ 11จะ8หรือ9หรือ10 กับ 11เนี่ยยังอยู่ในวาระ2รออีก15 วันก็ไม่เกินวันที่25ในการหมดวาระ3สำหรับรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอยู่ในกรอบเนี้ยยังไงก็ไม่กระทบค่ะแต่ว่าณตรงนี้เนี่ยก็ต้องถามไปทางเพื่อไทยเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรจะนำไปสู่ตรงนั้นหรือเปล่างั้นแสดงว่าเงื่อนไขอะไรฮะที่อาจจะทำให้ท่านอนุทินนะฮะปึ้งยุบสภาจริงๆท่านอนุทินเนี่ยพูดชัดนะคะพูดชัดมาหลายๆเวทีแล้วแกก็พูดชัดเจนแกบอกว่าณตอนนี้เรายอมรับสภาพว่าเราเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยต่อให้ไปขึ้นเวทีไหนที่ต้องมีการโหวตเราก็แพ้ทุกเวทีเพราะว่านี่คือเวทีที่ใช้การโหวตไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อหาว่าเป็นอย่างไรอะไรนะคะทีนี้เมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยท่านบอกว่าถ้าจะถึงขั้นว่าให้ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วประโหวตยังไงเราก็แพ้แล้วจะไปอยู่ถึงตอนโหวตทำไมคะท่านก็บอกว่าก็ยุบสินี่คือสิ่งที่ท่าน
เขาเรียกสัมภาษณ์เอาไว้ใช่ แล้วพรรคเพื่อไทยล่ะครับ ครับก็อย่างแรกขออนุญาตบอกว่า เรื่องของยุบสภามันอยู่ที่หลายปัจจัยอาจหนึ่งในปัจจัยนั้นอาจจะเป็นพรรคเพื่อไทยด้วยโยนกลับมาที่โฆษกพรรคเพื่อไทยให้คุณจอม อย่างนี้เรียนอย่างนี้ครับท่านก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องทำการตรวจสอบรัฐบาลใช่ไหมครับ ก็เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำแล้วเราก็มีการพูดคุยหรือมีการสื่อสารไปแล้วว่ามันอาจจะมีหลายๆอย่างที่รัฐบาลนี้ดำเนินการไปเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายแล้วนะครับก็เราก็คิดว่าเราควรจะมีสิทธิ์และมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานรัฐบาลทีนี้ถ้าท่านอนุทินมองว่าท่านสามารถชี้แจงได้การบริหารราชการแผ่นดินที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีข้อบกพร่องหรือข้อสังเกตข้อกล่าวหาอะไรต่างๆที่ไม่ว่าพรรคเราหรือพรรคประชาชนได้มีการพูดคุยกันเนี่ยไม่เป็นเรื่องจริงนะครับผมคิดว่าก็ควรใช้เวทีนี้ในการตอบนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าท่านสามารถชี้แจงตอบทุกอย่างทุกประเด็นได้อย่างชัดเจนโปร่งใสยังไงสภาก็ต้องรับรองให้ท่านได้ดำเนินการไว้วางใจให้ท่านได้บริหารราชการแผ่นดินต่อแต่ทีนี้ผมไม่อยากให้เอาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกับการยุบสภาเนี่ยมาผูกเป็นตัวประกันซึ่งกันและกันนะครับรัฐบาลเพื่อไทยไม่ใช่ขอโทษพรรคเพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญในกรรมาธิการมาตลอดนะครับแต่ว่ามันคนละเรื่องกันนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะผ่านออกมาจากกรรมาธิการได้แล้วก็ได้มีการโหวตในวาระ2วาระ3ต่อไปแต่เราไม่คิดว่า2เรื่องนี้มันควรจะเป็นเรื่องเดียวกันทีนี้เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะมาในตอนบ่ายเนี่ยท่านหัวหน้าพรรคก็ได้มีการเรียกร้องไปที่รัฐบาลว่าถ้ามีความจริงใจจริงๆจริงๆแล้วรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยสามารถเอาเรื่องคำถามแรกของประชามติเนี่ยเข้าครม.แล้วส่งไปที่กกต.ได้ก่อนเลยอย่าลืมว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมี2คำถามใช่ไหมครับในประชามติคำถามแรกคือประชาชนเห็นด้วยหรือไม่ว่าควรจะมีการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับคำถามที่2คือเห็นด้วยหรือไม่กับโมเดลในการสรรหากรรมาธิการในการร่างรัฐธรรมนูญฉะนั้นเรามองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าภูมิใจไทยมีความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญจริงเนี่ยเอาเรื่องนี้เข้าครม.ไปก่อนเลยคำถามแรกเพื่อให้มันมีผลผูกมัดไปยังการเลือกตั้งคราวนี้ว่าอย่างน้อยๆคำถามแรกเนี่ยว่าถามประชาชนหรือประชาชนเนี่ยอยากจะแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่าเนี่ยเข้าไปอยู่ในคำถามในบัตรเลือกตั้งแล้วนะครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกเราก็ยังสนับสนุนให้ทางกรรมธิการเนี่ยมีการผลักดันในการแก้รัฐธรรมนูญต่อไปในการสร้างโมเดลในการสรรหากรรมธิการในการแก้รัฐธรรมนูญให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับแต่ว่าไม่ควรจะเอามาเป็นตัวประกันซึ่งกันและกันแล้วจะบอกผมไม่คิดว่ารัฐบาลควรจะหลีกเลี่ยงหรือหลบหนีโอกาสที่จะได้ชี้แจงประเด็นต่างๆที่สังคมหรือแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านสงสัยครับสงสัยอะไรบ้างครับก็มันมีหลายประเด็นที่เรา ได้มีการอันนี้ไม่รู้เผยข้อสอบกันตรงนี้หรือเปล่าก็จริงๆเท่าที่ท่านพูดได้ก็จริงๆเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับเรื่องนี้สังคมก็เห็นว่าจะเป็นเรื่อง MOU Rare Earth นะครับซึ่งข้ามขั้นตอนการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบตัดประชาชนออกจากสมการเลยแล้วถึงทุกวันนี้เอกสารอย่างเป็นทางการของความเห็นของหน่วยงานต่างๆที่เข้าครม.ชุดพิเศษไปเนี่ยก็ยังไม่มีใครเห็นนะครับเรื่อง MotoGP นะครับซึ่งเป็นงานที่ผูกพันไป5ปีแถมจัดในที่มีข้อพิพาทกับรัฐใช่ไหมครับการโยกย้ายข้าราชการต่างๆนะครับเรื่องสแกมเมอร์ซึ่งก็ดูแม้กระทั่งพรรคประชาชนเองก็เสนอขึ้นมาแล้วก็มีการพูดคุยตลอดว่าการแก้ไขเนี่ยมันไม่ได้ถูกผลักดันอย่างจริงจังใช่ไหมครับและอีกเรื่องหนึ่งการที่ท่านนายกเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยก็มีการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะครับที่ยอมรับตรงจุดนี้ซึ่งขออนุญาตเล่าประวัติศาสตร์นิดนึงว่าเมื่อปี2472เนี่ยพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยขึ้นไปบนเขาพระวิหารนะครับแล้วก็ถูกถ่ายรูปและแบ็กกราวด์เนี่ยเป็นธงชาติฝรั่งเศส30 ปีหลังจากนั้นเนี่ยศาลโลกใช้หลักฐานนั้นเนี่ยเป็นข้อตัดสินให้ไทยสูญเสียดินแดนไปคำถามก็คือแล้วการที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นเนี่ยผมมองว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอาตรงเนี้ยไปใช้เป็นหลักฐานที่เตรียมจะฟ้องศาลโลกแล้วทีเนี้ยถ้าถามมุมมองของพรรคเพื่อไทยคืออย่างน้อยๆเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็ต้องออกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจในจุดนี้เพื่อยืนยันว่านิติบัญญัติไม่ได้เห็นด้วยกับคำพูดของท่านนายกนะเพื่อที่จะได้เป็นหลักฐานเพื่อจะไปสู้กันในศาลโลกเพื่อป้องกันต่อไปอันนี้ก็เป็นแค่บางประเด็นนะครับว่าอย่างที่บอกจริงๆแล้วถ้าท่านอนุทินบริหารราชการแผ่นดินอย่างโปร่งใสและเรื่องเหล่านี้สามารถตอบได้ซึ่งผมก็เชื่อว่าทางภูมิใจไทยมีข้อมูลไว้แล้วเนี่ยก็ควรจะใช้เวทีสภาในการตอบคำถามพวกนี้ตอบได้ไหมฮะคำถามเหล่านี้หลักๆเนี่ยเมื่อกี้มี Rare Earth มี MotoGP มีสแกมเมอร์มีการลุกล้ำแดนของกัมพูชาที่ท่านนายกพูดคร่าวๆจริงๆตอบได้หมดทุกข้อนะคะแล้วก็ข้อแรก ประเด็นขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งตรงที่บอกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายไม่ไว้วางใจมีอยู่2แบบมี151กับ152 151คือแบบต้องลงมติซึ่งก็ต้องใช้เสียงในการสมาชิกในการเซ็นรับรองยติ100 คนขึ้นไปแบบเดียวกันค่ะ1 ใน 5แบบเดียวกันกับ152แต่152คือไม่ลงมติท่านนายกพูดชัดเจนแล้วว่าถ้า152ไม่มีปัญหาเลยวิธีการนี่เหมือนกันและที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ของสภาการเมืองไทยค่ะผู้ที่ยื่นยติไม่เคยมีใครโหวตสวนมติตัวเองค่ะอันนี้ง่ายๆเลยค่ะเพราะยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคือฝั่งเราคือฝั่งรัฐบาลถูกไหมคะเราไม่เห็นด้วยยติเราก็โหวตไม่เห็นด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้ที่ยื่นยติเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องรับยติของเขาเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ท่านนายกพูดชัดเจนค่ะท่านนายกไม่ได้หนีถ้าท่านยื่น152ท่านนายกพร้อมตอบทุกข้อแล้วเมื่อสักครู่ที่ท่านโฆษกพูดมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรเอิร์ธจริงๆเนี่ยมีการอธิบายแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดอยู่แล้ว1ข้อแรกเลยก็คือว่าเอาสั้นๆนะครับแบบง่ายๆเรื่องแรเอิร์ธเนี่ยเรายังไม่ได้สูญเสียอะไรไปแม้แต่เรื่องเดียวข้อต่อมาคือเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักวิชาการในการทำความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความรู้ในการค้นหาเพิ่มและอีกอย่างหนึ่งที่มีการพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าเรามีตัวเลขเท่านั้นเท่านี้แต่คำว่าตัวเลขมันไม่ได้กระจุกอยู่ที่เดียวค่ะมันกระจายอยู่ทั้งประเทศซึ่งแน่นอนแหละมีไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือแม้จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องด้านต่างๆเกี่ยวกับแร่เอิร์ธต่างๆเนี่ยจริงๆคำว่าแร่เอิร์ธเนี่ยมันสามารถจะเป็นแร่ธาตุอะไรก็ได้ที่อยู่ในประเทศนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้าเจาะจงแบบว่าระบุเลยกับสิ่งที่สามารถไปใช้ต่อได้ในทางธุรกิจเนี่ยประเทศไทยไม่คุ้มจะทำแต่เราก็ต้องมองว่ามันไม่ใช่การเมืองของไทยอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการเมืองระดับโลกที่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของแร่เอิร์ธเนี่ยถ้าในมุมมองตรงนี้ก่อนที่จะเขาเรียกอะไรก่อนที่จะมีการเข้ามาสำรวจอะไรก็ตามแต่ก็ต้องผ่านกฎหมายไทยทุกข้ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนหรือประเทศไหนก็ตามแต่อันนี้คือเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีซึ่งนักวิชาการของบ้านเราเนี่ยจริงๆเขาก็มีสำรวจมาเรื่อยๆมันถึงมีข้อสรุปไงคะว่าบ้านเรามีอะไรบ้างอันนี้เรื่องแร่เอิร์ธนะคะทีนี้อันต่อมาอันนี้คือรวมๆว่าคือตอบคำถามเอางี้ตอบคำถามได้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ใช่ไหมหรือว่าลุกล้ำเรื่องสแกมเมอร์นี่เมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีชัยชนกก็เพิ่งแถลงว่ามันมีการบริษัทที่ไปทำเรื่องเกี่ยวกับสแกนม่านตาที่ปัญหาคือว่าณตอนนี้คนไทย 1.2 ล้านคนไปสแกนม่านตาแล้วมันผิดกฎเพราะว่าไม่ว่าจะหน่วยงานไหนไม่ว่าจะเป็นของเอ็ดด้าหรือจำชื่อไม่ได้อีกอันนึงนะคะเขาได้ไม่อนุญาตคือมีการขอแล้วเขาไม่อนุญาตเขาไม่ยอมเซ็นให้แต่บริษัทนี้ยังดำเนินการทำอยู่เพราะนั้นท่านชัยนกเนี่ยก็เพิ่งแถลงข่าวเมื่อตอนบ่ายนี้เองว่าณตอนนี้กำลังจะดำเนินการกับบริษัทนี้เหล่านี้ในเรื่องของสแกมเมอร์โอเคด้วยคำขอบคุณนะคือเนื่องจากว่าเราคงไม่อยากจะลงรายละเอียดในเนื้อหามากแต่ว่าหลักๆตอบได้หมดประเด็นก็คือว่าทางนี้เรสมาประเด็นต่างๆยกตัวอย่าง 3-4 ข้อผมก็เลยถามกลับว่าภูมิใจไทยรัฐบาลตอบได้ใช่ไหมตอบได้ทางภูมิใจไทยบอกว่าแต่ขอให้เป็น152มาตรา152พูดชัดเจนว่า152แบบไม่ลงมติเปิดมาเลยพร้อมจะอธิบายทุกอย่างแต่ถ้าเป็น151อาจจะสงวนสิทธิ์151สงวนก็เราพูดแต่แรกค่ะพอเป็น151ปุ๊บเราเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นผมกลับมาส่วนรายละเอียดต่างๆผมคงไม่อยากจะลงลึกมากนะมาตรงนี้ก่อนถ้าเป็น152ได้ไหมคือต้องเรียนอย่างนี้ครับพรรคเพื่อไทยไม่ได้ไปบังคับให้พรรคฝ่ายค้านอื่นเห็นด้วยกับการยื่น151นะครับเรายื่น151ในนามของพรรคเพื่อไทยคนเดียวเรายังไม่เรียกร้องให้พรรคฝ่ายค้านอื่นๆยื่นพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนพรรคเพื่อไทยโหวตตามยติของเราทีนี้ถ้าพรรคภูมิใจไทยสามารถอธิบายอย่างที่ท่านโฆษกว่าเนี่ยแล้วก็ชี้แจงทุกเรื่องราวมาได้พรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนสนับสนุนท่านแน่ๆพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นก็อาจจะสนับสนุนท่านได้ถ้าท่านสามารถชี้แจงได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่ได้เป็นละกันนะมันยังไม่ได้เป็นความเห็นร่วมกันของฝ่ายค้านทั้งหมดที่จะยื่นรวมกันถ้าเป็นความเห็นร่วมกันของฝ่ายค้านทั้งหมดแน่นอนตัวเลขคงไม่ใช่แต่ว่าตัวเลขที่โหวตให้ท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนาะก็เป็นรัฐมนตรีเสียงข้างน้อยก็จริงแต่ก็มีพรรคฝ่ายค้านที่สนับสนุนท่านด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นไปเนี่ยเราก็ไปรอดูว่าท่านชี้แจงได้ผมก็เชื่อว่าพรรคที่โหวตให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็น่าจะสนับสนุนท่านหรือเปล่าถ้าท่านชี้แจงได้จริงๆนะครับโอเคอันนั้นเรื่องนี้ผมเคลียร์นะเพราะว่าเดี๋ยวผมขอไปประเด็นอีกเพราะมีหลายประเด็นหลากหลายเหลือเกินผมถามตรงฮะคุณจอมก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะอ้าแขนรับคุณวราวุฒิศิลปะอาชามาเป็นสมาชิกมาร่วมการเมืองกันแต่ไปมาทำไมไปอยู่ภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นจะถามคุณจอมแบบตรงไปตรงมาว่าได้มีการพูดคุยกับคุณท็อปวราวุฒิจริงหรือไม่แล้วเงื่อนไขตอนที่คุยคืออะไรแล้วทำไมสุดท้ายไปอยู่ภูมิใจไทยอันนี้คือคำถามนะครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมนิดเดียวสั้นๆขอพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับสักครู่เดียวครับหากคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology
วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อครับถกไม่เถียงยังอยู่กับท่านโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับคุณจอมแล้วก็โฆษกพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณแนนต้องบอกงี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกที่โฆษกทั้งสองพรรคได้เจอกันครั้งแรกไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ไม่เคยค่ะ นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เคยร่วมรัฐบาลด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่ได้ร่วมแล้วนะฮะ เราก็ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไง เราคาดการไม่ได้คุณผู้ชมครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้บนเวทีการเมือง ก็ไม่เคยเจอกันมาพูดคุยกัน ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวทีที่สร้างสรรค์เอาเป็นว่านี่คือการวอร์มอัพแล้วกันเนาะ ซ้อมเพราะว่าไงสุดท้ายเดี๋ยวพอเข้าสู่การหาเสียงการดีเบต ใช่ก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี ถกไม่เถียงเราเริ่มต้นเร็วนิดนึง ให้ทั้งสองท่านได้ซ้อมนะครับกลับมาที่ประเด็นที่ผมถาม คุณจอมก่อนหน้านี้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีข่าวแว่วๆว่าคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชานะฮะท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าอาจจะนะเป็นย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยมีคุยกันถึงขั้นซีเรียสว่าตกลงอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่แต่ทำไมวันนี้ไปอยู่ภูมิใจไทยครับก่อนหน้านี้มีการคุยกับคุณท็อปหรือเปล่าครับคือผมไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณวราวุฒิเป็นการส่วนตัวหรือโดยตรงนะครับท่านคุยกับกรรมการบริหารแล้วก็ผู้ใหญ่ในพรรคท่านอื่นนะแสดงว่ามีการคุยกันจริงใช่ครับมีการเข้ามาพูดคุยกันครับผมก็เรียนอย่างนี้ครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสถาบันการเมืองนะครับที่อยู่มานานมีประวัติศาสตร์ยาวนานเราเปลี่ยนมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเปลี่ยนมาพรรคประชาชนแล้วมาเรื่อยๆมาพรรคตรงนี้ทีนี้คำถามคือเราไม่สามารถบังคับให้ใครอยู่กับเราได้ครับสิ่งที่เราพรรคเพื่อไทยในฐานะสถาบันการเมืองสามารถทำได้นี่คือสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้บุคลากรต่างๆเนี่ยอยากเข้ามาทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยเพราะเขาเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถสร้างนโยบายดีๆและสามารถนำพานโยบายดีๆเหล่านี้ส่งมอบสู่พี่น้องประชาชนได้ฉะนั้นเรามีพูดคุยกับบุคลากรทางการเมืองนะครับคนรุ่นใหม่ภาคเอกชนข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้วจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นใช่มันมีบางคนที่ย้ายออกไปแต่มันก็มีคนจำนวนมากที่ย้ายเข้ามาเหมือนกันผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกตินะครับที่จะมีการพูดคุยกันแล้วจะถามว่าทำไมไปอยู่ทางนั้นพอทราบรายละเอียดตอนคุยกันไปถึงขั้นไหนถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยคุณท็อปถ้ามากับพรรคเพื่อไทยนะอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นยังไม่มีหัวหน้าพรรคยังไม่ได้มีการเลือกใช่ครับก็อาจจะแบบอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคนะหรือแม้แต่กระทั่งยื่นตำแหน่งแคนดิเดตนายกมีถึงคุยถึงขั้นนั้นไหมคุณจอมผมคิดว่ายังไม่ได้มีถึงขั้นนั้นนะครับแต่เป็นการหารือกันในภาพกว้างๆมากกว่าว่าถ้าสมมติว่าเข้ามาทำงานร่วมกันแล้วจะเดินไปทางไหนอะไรยังไงนะครับส่วนรายละเอียดผมไม่ได้อยู่ใน conversation ด้วยไม่เป็นไรอันนี้เคารพครับทำไมถึงมาอยู่ภูมิใจไทยอันนี้ทราบไหมท่านคุยอยากให้คำถามด้วยว่าท่านไปคุยกับผู้บริหารพรรคโฆษกไม่ทราบจริงๆอาจจะตอบแบบเดียวกันก็ได้นะคืออย่างนี้ค่ะข้อแรกเลยเอาในมุมแนนดีกว่าเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือแนนไม่ได้อยู่ในวงเจรจาก็คงเหมือนคุณจอมที่เราไม่ได้อยู่ในวงเจรจาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะมีความที่ว่ามีความคุ้นเคยมากคุ้นในส่วนของสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยส่วนหนึ่งอยู่แล้วอย่างพี่แบดพระดอนพี่โต้งเสรีพงศ์ก็มีความคุ้นเคยกับทางของพรรคชาติไทยกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยกันแล้วก็ทำให้จูนกันติดหรือว่าจนสุดท้ายอาจจะเขาเรียกครับมีความคิดเห็นตรงกันทางการเมืองในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับการโอเคเข้าใจแล้วกับการที่คุณท็อปกับพรรคเหมือนสมาชิกที่มาทั้งหมดเลยถูกต้องไหมครับใช่ค่ะทั้ง10ท่านป่ะครับใช่ค่ะสสเขตทั้งหมด9ใช่ค่ะแล้วก็บัญชีก็ใช่ค่ะมีทั้งอยู่ที่สุพรรณที่นครปฐมมี101เนี่ยค่ะมาทั้งหมดพอมาร่วมกับภูมิใจไทยแล้วตรงนี้จะทำให้ภูมิใจไทยแข็งแรงในด้านไหนยังไงบ้างคือก็ต้องมองว่าจริงๆเราก็มองพรรคเราคล้ายๆกับพรรคเพื่อไทยแหละค่ะเพราะว่าทุกพรรคก็มีการเติบโตทุกพรรคเรามีสมาชิกเดินเข้าเดินออกกันจริงๆไม่ใช่แค่ฤดูเลือกตั้งนะคะมันเป็นทุกช่วงเวลาทุกพรรคการเมืองมีคนเดินเข้าเดินออกเราเนี่ยในฐานะที่ตอนนี้เราก็ต้องมองว่าพรรคเราก็เริ่มโตขึ้นก็แน่นอนแหละค่ะการทำงานไม่ว่าจะเป็นในรูปลักษณะของแบบใดก็ตามแต่ในช่วงที่เราเป็นฝ่ายค้านสั้นๆหรือว่าในช่วงที่เราร่วมรัฐบาลหรือในขณะนี้ที่เรากำลังนำรัฐบาลอยู่เนี่ยเราก็อาจจะมีการทำงานที่ตรงใจหรือว่าตรงจริตหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะทำให้ก็มีหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาคุยแล้วก็จนถึงมีว่าเนี่ยอย่างเป็นของพี่ท็อปเลยนะคะทั้งพรรคเลยเนี่ยที่จะมาร่วมกันในเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้คุณวราวุฒิมาร่วมกับ
ภูมิใจไทยใช่ไหม ก็ เพราะว่าตอนนี้ท่านนายกประกาศไปแล้วใช่ค่ะ ไม่ใช่เป็นหนึ่งในเงื่อนไขนะ ก็คิดว่าคงไม่น่าใช่ค่ะคิดว่าคงเป็นเรื่องของการทำงานหลักๆ มากกว่าการอาจจะเป็นเรื่องของการให้อิสระทางในการทำงานด้วยนะคะเพราะว่าทางภูมิใจไทยเองเนี่ยเราก็คือพูดง่ายว่าเราการทำงานของเราเนี่ยแต่ละมุมเราก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละโซนเนี่ยมีการทำงานที่แตกต่างกันไปเราก็มีความหลากหลายในพรรคยิ่งมีความหลากหลายมากขึ้น ก็มีมิติในการดูแลประเทศได้อย่างดีมากขึ้นนี่มุมมองอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะ ยังไม่ได้เป็นการผิด MOA ใช่ไหมฮะไม่ใช่เนาะ เพราะเราบอกแล้วว่ารอบหน้ารใช่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับรอบนี้ไม่ได้เป็นการเติมเข้ามาเพื่อเป็นรัฐบาล เพราะ เสียงข้างมาก ตอนที่ท่านอนุทินพูดชัดค่ะว่าหลังเลือกตั้งวันนี้คือจะมาอยู่ด้วยกันโอเคงั้นตัดภาพกลับมาที่พรรคเพื่อไทยหน่อยครับคุณจอมไม่ถามไม่ได้ฮะเพราะว่ามี2ท่านจากพรรคเพื่อไทยไปโผล่อยู่ที่ภูมิใจไทยนะครับแล้วก็คุณอนุทินก็มีการตอบคำถามสื่อแบบสั้นๆผมไม่แน่ใจว่าทีมงานเตรียมคลิปนี้แล้วเปล่าครับที่ตอบคำถามสื่อสั้นที่ว่าถามคุณคุณสุดารัตน์ใช่ไหมครับคุณสุดารัตน์คุณการสสการจากอุบลราชธานีใช่ไหมครับรวมถึงสสข้าวฟ่างนะฮะคุณสรัสนันท์สสขอนแก่นพรรคเพื่อไทยมีช่วงนี้ไหมฮะที่ท่านนายกตอบสื่อแล้วก็เหมือนแบบว่าปกป้องอะไรฟังครับโอเคนะให้ภาพเราเซฟลูกพักไปเลยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะท่านนายกชัดเจนนะคะท่านนายกเซฟลูกพักจากอะไรคะรีบต้อนขึ้นเลยนะเซฟลูกพักจากอะไรคะพอภาพนี้ปรากฏออกมาแน่นอนฮะทุกคนก็พุ่งเป้าไปที่เพื่อไทยว่า what happened เกิดอะไรขึ้นผมเข้าใจว่าคุณประเสริฐจันทร์รวงทองท่านให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกเลยใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยลาออกไปเลยแต่ถ้าไม่ลาออกหรืออะไรผมไม่แน่ใจว่าจะมีการขับออกหรือเปล่าหรือยังไงท่านโฆษกก็เรียนอย่างนี้ครับคือปกติเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณแนนบอกไปการย้ายพรรคหรืออะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นทั้งในฤดูกาลและนอกฤดูกาลเลือกตั้งนะครับทีนี้แต่บางเคสเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการพูดคุยกับสสทั้งสองท่านมาตลอดใช่ไหมครับว่าเรายังทำงานร่วมกันอยู่ใช่ไหมเรายังจะไปต่อด้วยกันไหมแล้วก็ได้รับการยืนยันแบบนั้นมาตลอดนะครับทีเนี้ยเขายืนยันมาตลอดพฤติกรรมมันเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยด้วยความไม่ชัดเจนแล้วก็บางอย่างที่อย่างที่บอกเราพยายามจะพูดคุยแล้วเพื่อเอาความชัดเจนคือเราไม่ได้ว่าอะไรเราเคารพในการตัดสินใจของทุกท่านในการจะย้ายพรรคหรืออะไรก็ตามแต่ผมคิดว่าto be fair กับพรรคเราเนี่ยท่านก็ควรจะมีความชัดเจนตั้งแต่ day one ใช่ไหมครับผมทีนี้พอเรามีการพูดคุยตลอดมานะครับผมแล้วก็มีการขอให้ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่แล้วก็ใส่ผ้าเสื้อพรรคหรือติดโปสเตอร์พรรคหรืออะไรบ้างเนี่ยก็ได้รับการปฏิเสธบ่ายเบี่ยงตลอดมาใช่ไหมครับทีเนี้ยพอมาถึงจุดหนึ่งที่มีการไปเปิดตัวกับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่บอกเราเคารพการตัดสินใจแต่ว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมคือถ้าท่านจะไปตั้งแต่แรกมันก็ควรจะต้องมีการสื่อสารกับทั้งพรรคและทั้งประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่แรกใช่ครับเหมือนที่หลายๆท่านทำใช่ครับในกรณีเคสเนี่ยที่ท่านประเสริฐออกมาแถลงก็คือมันไม่ได้มีความชัดเจนมาตลอดเลยนะครับก็เราก็มองว่าเรื่องนี้ถ้าในมุมที่ไม่มีความชัดเจนกับพรรคด้วยแล้วกับพี่น้องประชาชนที่เลือกมาด้วยระหว่างทางตลอดมาเราก็มองว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกว่าท่านอื่นๆที่มีการเปิดตัวชัดเจนแถลงแสดงความชัดเจนว่าจะย้ายตั้งแต่ day one ก็มองว่าจริงๆแล้วขอเรียกร้องว่าอย่างน้อยๆก็ต้องลาออกจากประธานกรรมธิการต่างประเทศหรือเปล่าที่อย่างสสการใช่ไหมไม่ใช่สสข้าวฟ่างนั่งเป็นประธานในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับหรือว่าควรจะต้องลาออกจากสสในฐานะที่เป็นสสของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับจะได้ลงทำพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ในนามของพรรคภูมิใจไทยก็ถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะต้องมีการตั้งตรวจสอบเรื่องจริยธรรมนะครับเพราะอย่างที่บอกเคสนี้มันไม่เหมือนเคสอื่นเคสที่มีการพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าไปแน่นอนชัดเจนอันนี้ก็จบกันคือถ้าเป็นอย่างนั้นทางพรรคก็จะรับได้เราก็เคารพการตัดสินใจเพราะแต่ละคนก็มีความคิดที่อาจจะอันนี้เราเข้าใจครับเพราะว่าอย่างที่บอกการเลือกตั้งจริงๆทุกๆการเลือกตั้งเนี่ยตัวสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเปลี่ยนทุกๆ 30% จะเปลี่ยนเป็นคนหน้าใหม่ๆหน้าเก่าๆเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเปลี่ยนพรรคเนี่ยอย่างที่บอกทุกพรรคเป็นสถาบันการเมืองจะใหม่หรือเก่าจะใหญ่กลางเล็กเนี่ยก็คนที่ทำงานการเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายแล้วเราก็เคารพตัดสินใจแต่ในเคสพิเศษ2อันนี้คือเราคุยมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่มีความชัดเจนมาทางเราก็มองว่าอันนี้อาจจะเป็นเคสที่ไม่เหมือนเคสอื่นเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณแนนคือคุยกันมาตั้งนานแต่ไม่มีความชัดเจนนั่นหมายความว่าก็มีสัญญาณบางอย่างหรือเปล่าถูกครับคุณผู้ชมว่าตกลงจะยังไงไม่บอกสักทีอย่างนี้เหรอฮะก็เราถามว่ายังอยู่ด้วยกันใช่ไหมใช่ไหมครับผมก็ตอบว่าอยู่แต่เราอันลงพื้นที่เนี่ยใส่เสื้อพรรคหน่อยได้ไหมแต่โพสต์ในโซเชียลมีเดียว่ายังอยู่ได้ไหมก็แต่ก็มีการบ่ายเบี่ยงมาตลอดใช่ไหมครับสุดท้ายก็ตัดสินใจไปแสดงตัวที่นั่นซึ่งอย่างที่บอกเราก็เคารพการตัดสินใจแต่ขั้นตอนเนี่ยในเคสนี้มันก็สำหรับเราก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมงั้นก่อนที่อีกหนึ่งคำถามนะคุณจอมงั้นผมเข้าประเด็นต่อเลยก็คือว่าแล้วได้ทางพรรคได้มีการวิเคราะห์ไหมครับ
ไม่ใช่แค่2ท่านนี้นะฮะหรือท่านอื่นๆที่มีการออกไปที่อื่นนะครับมันมีปัญหาอะไรในตัวพรรคหรือเปล่าหรือความไม่สบายใจหรืออะไรที่ทำให้สสเหล่านี้ตัดสินใจว่าไม่อยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วครับก็อย่างที่ผมเรียนครับเราเป็นสถาบันการเมืองเราสิ่งที่เราทำได้คือสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าพรรคจะสามารถนำนโยบายแล้วก็ส่งมอบให้พี่น้องประชาชนได้พอเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คงจะมีสมาชิกบางท่านที่รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วก็อาจจะไม่สามารถนำนโยบายหรือนำสิ่งต่างๆของรัฐเนี่ยไปสู่ประชาชนในพื้นที่ของท่านได้ก็เลยมองว่าควรจะไปอยู่กับพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่เพื่อที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปกติแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าคุยกันตั้งแต่วันแรกแล้วว่าโอเคไม่เอาแล้วนะเราจะขอไปอยู่กับพรรครัฐบาลเพื่อไปทำเพื่อพี่น้องประชาชนเราก็ไม่ได้ติดอะไรเขาในการตัดสินใจภูมิใจไทยครับมีการคุยกับคุณการกับคุณข้าวฟ่างนานรู้ไหมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการผมถือว่าเป็นทางการนะถ้ามาอยู่ดืนกับท่านอนุทินขณะนี้ทางการเนี่ยคุยกันนานไหมแล้วสุดท้ายเขาตัดสินใจมาเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะผมให้คุณแนนได้พูดเต็มที่แน่นอนแต่ผมขอพักสั้นๆนิดเดียวในช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับเพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือแบบมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมากันต่อครับถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านโฆษกนะฮะท่านโฆษกแนนนะครับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ท่านโฆษกจอมนะฮะพรรคเพื่อไทยวันนี้หลายคนคอมเมนต์บอกว่าวันนี้เป็นแค่แดงกับน้ำเงินเท่านั้น แดงกับน้ำเงินเท่านั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมคงได้เห็นนะครับผมทำประเด็นที่มันจะใกล้เคียงประมาณแบบนี้เพื่อที่จะเปิดโอกาสเราจะต้องวอร์มอัพสู่การเลือกตั้งแล้วในพูดตรงๆคงไม่ต้องบ่ายเบี่ยงกันนะครับเรากำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งในปีหน้าอย่างแน่นอนก็เลยอยากจะเปิดพื้นที่ให้กับหลายๆพรรคไม่ใช่แค่2พรรคนี้แต่เผอิญวันนี้2พรรคนี้มาร้อนแรงนะครับในวันนี้นะครับท่านแนนครับเอาตรงๆค่ะสสพรรคเพื่อไทย2ท่านที่คุณอนุทินแบบเนี่ยนะให้ภาพเล่าเรื่องแล้วไม่พูดอะไรไม่ตอบคำถามนักข่าวนะครับก็คือสสการกับสสข้าวฟ่างมีการคุยกันมานานก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับเพราะทางนี้เขาบอกว่าก็เหมือนมีการยืนยันยังอยู่นะแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนจนสุดท้ายโป้งไปเปิดตัวภูมิใจไทยเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเอาแยกประเด็นกันก่อนครับคือประเด็นแรกแบบที่คุณจอมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายแบบหลายกลุ่มเพราะจริงๆประเด็นแบบนี้ไม่ได้มีเฉพาะในของเพื่อไทยภูมิใจไทยเราก็มีช่วง2-3 เดือนที่แล้วก็เห็นข่าวอยู่นะครับภูมิใจไทยเราก็มีเหมือนกันแต่เราก็สอบไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรทีนี้ในประเด็นของน้อง2 คนเนี้ยที่บอกว่าท่านอนุทินบอกเลยว่าให้ภาพเล่าเรื่องว่าเป็นแบบนี้เป็นยังไงดูกันเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าถามว่านานไหมเท่าที่ได้สอบถามกับทางผู้ใหญ่นะคะก็ไม่นานแต่ว่าถามว่าเราไปถามน้องเขาถึงลงลึกรายละเอียดเลยไหมว่าอะไรคือเรื่องแบบนี้เราต้องบอกว่าไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเจ้าตัวว่าเกิดอะไรขึ้นในส่วนที่ของเขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นของข้าวฟ่างหรือคือน้องการเองเนี่ยทั้ง2 คนเนี้ยเหตุและผลอาจจะแตกต่างกันหรืออาจจะเหมือนกันอันนี้เท่าที่แนนตอบได้เท่าที่รับทราบเนี่ยข้อแรกเลยคือไม่นานแล้วก็ข้อที่2ก็คือว่าที่คุยกันเนี่ยที่คุยกันแล้วที่น้องเขาโผล่มาที่พักเนี่ยเราต้องบอกนะนี่ยังไม่ใช่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการโอเคไม่ใช่การเปิดตัวเป็นทางการไม่ใช่เป็นการเปิดตัวเป็นทางการแต่สำหรับสื่อเรามองว่านี่ก็ค่อนข้างจะทางการแล้วแหละค่อนข้างชัดเจนมันชัดเจนอ่ะเราใช้คำว่าชัดเจนเราไม่ใช่คำว่าทางการคำว่าทางการผมผิดไม่ใช่ทางการแต่ชัดเจนโอเคต่อฮะคือคำว่าทางการเนี่ยแน่นอนแหละค่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามายืนถ่ายรูปแค่นั้นหรอกต้องเซ็นเข้าพักต้องเปิดตัวต้องทุกอย่างครบพร้อมแต่ทีเนี้ยถามว่าอย่างที่คำถามของคุณทินบอกเนี่ยค่ะนานไหมไม่นานค่ะใช้เราไม่ได้บอกว่าใช้เวลาคุยนานไหมเพียงแต่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็ได้รับทราบถึงความอึดอัดใจบางอย่างของน้องทั้ง2
อันนี้ก็ถึงบอกครับบอกว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่ใช่เจ้าตัวเราตอบได้ในเท่าที่เรารับรู้เขาก็บอกว่าแต่เขาอึดอัดใจเขาแจ้งมาเขาก็บอกมาอย่างนี้ ที่คุณจอมเลยนะอึดอัดใจนะ อันนี้ก็ต้องบอกนะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่แนนบอกตอนแรกค่ะว่าคือพอเราไม่ใช่เจ้าตัวเขาเนี่ยเราไม่สามารถตอบให้เขาได้100%หรอกว่าน้องเขามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างก็เหมือนกับคนภูมิใจไทยเมื่อ2-3 เดือนที่แล้วที่มีเหตุการณ์โหวตสวนของพรรคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเหตุการณ์แล้วก็เหตุผลของเขาเนี่ยคืออะไรเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเจ้าตัวรู้ดีที่สุดว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างงั้นใครติดต่อใครติดต่อใครคืออะไรคะสองท่านนี้ฮะสองทางการคือใครหรือว่าเขาขอเข้าพบหรือว่ามีทางท่านภูมิใจไทยเอาไปว่ามาเจอกันตรงกลางที่สภาคือคนที่สภามันเดินวนเวียนไปหากันนะเจอกันอยู่แล้วค่ะเอาจริงๆนะไม่ใช่แค่นี้นะคะคือมันเป็นการแซวกันซะส่วนใหญ่ในสภาเนี่ยเป็นการพูดคุยกันแต่เจอเพื่อนๆในเพื่อไทยหลายคนก็แซวกันไปแซวกันมาบอกว่าเนี่ยบางทีเพื่อไทยเขาก็แซวนะไม่คุยกับฉันบ้างเหรอบางทีเราก็ยังแซวกับเพื่อไทยเลยเธอไม่คุยกับฉันบ้างละอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีการคุยกันไปคุยกันมาค่ะแต่ว่าถามว่าโอ้นี่เป็นการสรุปฟันธงไหมว่าคุยกันมานานติดต่อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เลยเพียงแต่ว่าวันที่น้องเขามาเราก็มาเหมือนกับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านเพราะอย่างเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่น้อง2 คนมันมีหลายคนที่มาเดินเล่นอยู่นะครับวันนั้นแล้วถามว่าจนสุดท้ายถึงวันที่ต้องบอกนะคะนาทีที่ถึงวันยุบสภาจริงๆนาทีที่นายกประกาศยุบสภานาทีที่ทุกคนต้องใช้คำนี้นะคะทุกคนจากทุกพรรคด้วยนะมีอิสระที่จะอยู่หรือไปที่ไหนก็ตามแต่ณตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครชี้ชัดและแน่นอนหรอกค่ะว่าทุกคนที่อยู่ในภาพนั้นจะอยู่หรือจะไปหรือจะอยู่ต่อหรือว่าจะยังไงพรรคภูมิใจไทยเตรียมทำงานหนักใช่ไหมฮะในศึกเลือกตั้งครั้งนี้หนักไม่หนักฮะหนักมาตลอดค่ะ เพื่อไทยหนักไหมฮะครับก็แน่นอนครับผมก็เราต้องมีความพร้อมทั้ง3ด้านใช่ครับแน่นอนก็คือผู้สมัครต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความยึดโยงกับประชาชนในพื้นที่ใช่ครับนโยบายก็ต้องเป็นนโยบายที่ประชาชนได้รับประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็ตัวแคนดิเดตนายกก็แน่นอนก็มีความสำคัญซึ่ง3เหลี่ยมอันนี้ถ้าเราประกาศออกมาครบถ้วนเมื่อไหร่เนี่ยเราทยอยประกาศตัวผู้สมัครในแต่ละเขตละ250 กว่าเขตแล้วก็มีความชัดเจนเรื่องนึงแล้วนโยบายก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมเพื่อ finalize ละส่วนตัวแคนดิเดตนายกเดี๋ยวแคนดิเดตนายกเชื่อว่าทุกคนทำงานหนักแล้วคุณผู้ชมเองก็ทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หลายคนนะฮะน่าจะทำงานหนักกันแบบเช้าจดค่ำนะครับประชุมต่อเนื่องบางวันแทบไม่ได้พักเลยนะฮะแต่ก็ยังอยากใส่ใจดูแลตัวเองในทุกวันใช่ไหมครับอันนี้นี่สำคัญนะต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ครับที่ทำให้การใส่ใจตัวเองง่ายขึ้นกว่าเดิมมาฝากนะครับนี่เลยครับ One Day Vitamins นี่ฮะตามหน้าจอเครื่องดื่มวิตามินรวม13ชนิดรวมวิตามินในขวดเดียวเลยนะครับดื่มง่ายไม่ยุ่งยากและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของวัยทำงานมีให้เลือก2กลิ่นด้วยกันนะครับกลิ่นพิงค์เลมอนเนดกับกลิ่นเกรปฟรุตนะครับเชื่อไหมครับว่าทั้งหมดนี้ดื่มในขวดเดียวเท่านั้น1ขวดเท่านั้นนะครับและที่สำคัญราคาเพียงขวดละ25 บาท25 บาทเท่านั้นนะครับหาซื้อได้ง่ายๆครับที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับใครที่อยากจะเริ่มใส่ใจตัวเองแบบง่ายๆลองเลยครับ One Day Vitamins เครื่องดื่มวิตามินรวมขวดเดียวดื่มได้ทุกวันครับผมหาจังหวะอยู่เลยถามโดนทายอินเป็นครั้งแรกทำงานกันหนักไหมคุณผู้ชมแซวผมไม่ได้เลยนะทีมงานที่ไม่หยุดด้วยนะไม่หยุดฮะทีมงานก็ทำงานหนักฮะเราทำงานกันหนักมากเลยนะครับเอาแหละเมื่อสักครู่นี้คุณจอมพูดถึงเรื่องของ3 องค์ประกอบนะครับหนึ่งในองค์ประกอบนั้นเป็นสิ่งที่จับตากันอยู่ถูกต้องครับภูมิใจไทยประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมฮะคุณอนุทินท่านเอกนิตินะครับรวมถึงท่านสุปจีด้วยถูกต้องชัดเจนแล้วนะครับพรรคประชาชนก็เพิ่งประกาศไปใช่ค่ะถูกต้องไหมครับพรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทยอันนี้จะเสนอแคนดิเดต3 คนหรือเปล่าเอานี้ก่อนตัวเลขก่อน3 คนหรือเปล่าใช่ครับ3 คนโอเคทีละสเต็ปนะ3 คนนะครับหนึ่งในนั้นมีหัวหน้าพรรคได้ไหมฮะเดี๋ยวรอตอนประกาศตัวเปิดตัวดีกว่าครับผมคุณผู้ชมอยากทราบไหมครับผมอยากรู้จริงๆไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube ไปพิมพ์คำว่า Tero Digital นะครับนั่นคือช่องทาง YouTube ของเราที่เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันต่อนะครับรวมถึง Facebook ถกไม่เถียง Facebook นะฮะ CS7 HD News นะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณตามไปฟังคุณจอมยังไงผมว่าต้องมีหลุดนะฮะต้องมีหลุดรายชื่อหรือว่าหินออกมาแน่นอนสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์ขอบคุณทั้ง2 ท่านในทีวีก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับ
ถกไม่ถึงช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับเราและแน่นอนนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับคุณจอมโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณแนนคุณผู้ชมครับเรามีโหวตเนาะเราอยากให้ทุกท่านช่วยกันโหวตหน่อยนะครับโหวตของเราถามคุณว่าคุณอยากสนับสนุนพรรคใดเป็นรัฐบาลแน่นอนวันนี้มีเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมาเพราะฉะนั้นตัวเลือกก็จะเพื่อไทยกอไก่ภูมิใจไทยขอไข่แล้วก็พรรคอื่นๆก็คือคอควายหรือว่ายังไม่มีพรรคที่คิดว่าเหมาะสมนะฮะท่านก็โหวตงองูกันเข้ามาโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับรายการของเราก็ถูกตั้งคำถามอยู่บางโอกาสบอกว่าทำไมมีแต่พรรคประชาชนมาพอวันนี้มีพรรคอื่นๆแล้วเปิดพื้นที่ให้พรรคอื่นๆมาก็จะมีถามว่าทำไมเอา2 พรรคนี้มา ไม่เป็นไรฮะประชาธิปไตยเราแสดงความคิดเห็นได้นะครับคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีพรรคอื่นๆทยอยกันมานะครับนี่คือความตั้งใจของเราในการเตรียมตัวเลือกเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับเข้าสู่การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะฮะแน่นอนก็ตอบคำถามไปแล้วว่าจะมีการยุบสภาก่อนหรือไม่อย่างไรก็คงต้องดูท่าทีข้างหน้าว่ายังไงถูกต้องไหมครับอย่างนี้นะฮะอันนี้นะฮะอย่างนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ชมดูหน้าจอตรงนี้นี่จะเห็นใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริม3หน้าจอแล้วก็4หน้าจอก็คือคอมของผมเนี่ยต่อมาแล้วผมขึ้นคอมเมนต์ทุกอย่างตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณจอมเองคุณแนนเองจะเห็นคอมเมนต์ที่ท่านพิมพ์นะครับถ้าท่านพิมพ์คอมเมนต์นะฮะด้วยความเขาเรียกว่าอะไรนะสุจริตใจในการคอมเมนต์นะฮะเพื่อที่จะติชมอะไรนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ท่านไปกล่าวหาหรืออะไรก็ระวังนิดนึงนะเพราะ2 ท่านเขานั่งตรงนี้แล้วเขาอ่านคอมเมนต์เห็นสดๆขึ้นสดๆเลยไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะนะฮะแต่เราอย่ามีคำที่แบบนะเป็นเรื่องปกติค่ะเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติครับแต่บางทีบางคนที่อ่านคอมเมนต์แล้วเขาเกินนิดนึงรู้สึกคุณคอมเมนต์เกินไปติชมตามสุจริตชนไม่มีปัญหาแม้แต่ผมเองก็โดนติตลอดทุกเทป เราก็พยายามที่จะปรับตัวเอาแหละกลับมาที่ประเด็นการเมืองที่เราพูดคุยกันแน่นอนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เป็นที่จับตาเหมือนกันสำหรับพรรคเพื่อไทยว่าสรุปสุดท้ายจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีชื่ออะไรกันบ้าง3 คนมีแน่ๆแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแต่ผมจะพยายามที่จะล้วง เอาข้อมูลจากคุณจอมให้ได้มากที่สุดเพราะภูมิใจไทยก็ชัดแล้วว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็น3 ท่านเป็นใครบ้างพรรคเพื่อไทยผมถามใช่ไหมฮะว่า1ในนั้นจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าครับก็ผมคิดว่ารอเปิดตัวดีกว่าครับผมเพราะว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราขอสื่อสารออกไปเลยว่าขอให้ไว้ใจว่าแคนดิเดตของเราทั้ง3 ท่านเนี่ยจะมีครบทุกด้านนะครับผมคือด้วยบริบทการเมืองไทยด้วยบริบทเศรษฐกิจไทยด้วยบริบทสังคมไทยด้วยบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราต้องการแคนดิเดตที่เขาเรียกว่าเป็นมีความ all rounder ก็คือสามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ๆเหล่านี้ได้เรามีปัญหาเชิงโครงสร้างขนาดใหญ่เรามีหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือนที่สูงนะครับเรามีปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความดุเดือดนะครับปัญหาชายแดนแล้วก็มีความดุเดือดปัญหาสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องยาเสพติดนะครับaging society ประชากรที่มีอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอเนี่ยรวมกับนโยบายรวมกับผู้สมัครเนี่ยจะต้องสามารถตอบโจทย์เรื่องเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนแต่ไม่บอกว่าเป็นใครไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยมีคนในครอบครัวตระกูลชินวัตรไหมครับครับเดี๋ยวรอตอนเปิดตัวเดี๋ยวครับคือไทม์ไลน์คิดว่ากลางเดือนธันวาน่าจะมีความชัดเจนกลางเดือนธันวาเลยเหรอใช่ก็อีกนิดเดียวครับผมตอนนี้ก็20 กว่าแล้ว24ใช่โอ้คนอื่นเขาเปิดตัวโคมเปล่าทำไมถึงเลือกต้อง 2-3 อาทิตย์อ่ะครับก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมเพื่อเรียกได้ว่าหาข้อสรุปในนโยบายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้มีการเปิดตัวเนื่องจากแคนดิเดตออกมาแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีนโยบายที่แคนดิเดตสามารถนำไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเราคิดว่าถ้าเราสามารถทำพร้อมๆกันได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีโอเคสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมีทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีไหมครับเดี๋ยวลองดูวันเปิดตัวกันเลยครับแน่นมากแน่นมากไม่หลุดเลยจะมีแคนดิเดตเอาใบแบบเหมือนวงการดาราช่วงนี้ไหมคะใบตัวย่อแบบความรอบรู้ทางด้านวิชาการมีไหมความรอบรู้ทางด้านวิชาการก็จะต้องแน่นประสบการณ์ในการทำธุรกิจก็ต้องแน่นนะครับแล้วก็จุดยืนทางประชาธิปไตยก็ต้องแน่นประมาณนี้นอนเนนมีไหมนอนเนนเดี๋ยวรอวันเปิดตัวคุณแนนช่วยผมหน่อยนอนเนนนี่ใครวันนี้พยายามมาบอกว่าเอ๊ะเอาแบบวงการดารานิดนึงได้ไหมมีตัวย่อ
ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยแต่กลางเดือนธันวาเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนครับ3 คนเอาละจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าจะมีแค่ผู้ชายหรือจะมีแค่ผู้หญิงอันนี้เดี๋ยวก็รอติดตามต่อไป แล้วจะมีทายาททางการเมืองของตระกูลนะของคุณทักษิณชินวัตรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเวลาผมพูดถึงตระกูลชินวัตรผมไม่ได้หมายถึงแค่นามสกุลชินวัตรนะผมหมายถึงอาจจะเป็นลูกเขยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปยังไงนะคุณโบมื่อนี้มีเพิ่มเติมไหมไม่มีโอเคงั้นผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับอ้าวตัดภาพกลับมาที่คุณแนนหน่อยคุณแนนครับช่วงนี้ภูมิใจไทยเนื้อหอมมากเลยนะครับบ้านใหญ่ต่างๆไหลไปรวมกันโดยเฉพาะมีบุคคล2 ท่านที่สังคมสื่อก็จับตานะคุณสุชาติชมกลิ่นกับคุณสนธยาคุณปลื้มนะครับแม้แต่ท่านนายกก็บอกด้วยว่าสามารถทำให้พี่2 คนมาดีกันได้ เรามีช่วงนี้ไหมฮะคลิปช่วงนี้ไหมเราเปิดนิดนึงนะครับให้ผมแอคโอเคทีมงานกำลังเตรียมหาอินเสิร์ตอยู่เดี๋ยวผมทำหน้าหล่อๆแป๊บนึงตัดพี่จอมหลอกกว่าตัดพี่จอมกันนี้รอคลิปอยู่นะครับพร้อมเปิดไปเลยเปิดเลยเอานะพี่เฮงกับพี่แปะยังมาดีกันได้เพราะน้องหนูนะผมคิดว่าวันนี้มันก็อาจจะเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทยที่ในช่วง20 ปี 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำการเมืองกันด้วยการแตกแยกนะครับมีแต่คิดถึงตัวเองเป็นหลักนะครับวันนี้เราสามารถเราเปลี่ยนบริบททางการเมืองใหม่มาคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือพี่น้องประชาชนเป็นกาวใจนะฮะท่านอนุทินมันเกิดอะไรยังไงขึ้นในบ้านใหญ่หลายบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่สุพรรณบุรีนะฮะบ้านใหญ่นครปฐมบ้านใหญ่ชลบุรีนี่คือชลบุรีเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงนะครับคุณเฮงกับคุณแปะใช่ไหมฮะแล้วก็บ้านใหญ่ระยองนะครับตระกูลปิตุเตชะมาอย่างไงฮะนี่คือมีการคุยกันไปถึงขั้นไหนถึงสามารถที่จะผนึกกำลังได้ขนาดนี้ก็แบบที่ท่านนายกว่าล่ะค่ะคือเมื่อถึงจุดหนึ่งการเมืองไทยมันจะมีช่วงหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงแตกแบงค์พันคำว่าแตกแบงค์พันก็คือว่าเราจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมันก็จะเหมือนเป็นเทรนด์การเมืองอะค่ะทีเนี้ยพอเราก็มาเห็นแล้วว่าเทรนด์การเมืองช่วงเนี้ยพรรคใหญ่ๆจะมีโอกาสทำอะไรได้มากกว่าจะมีโอกาสนำเสนอนโยบายได้ชัดเจนแล้วก็สามารถทำนโยบายได้ชัดเจนกว่าอันนี้ที่พูดถึงพรรคใหญ่คือทุกพรรคนะที่เป็นพรรคที่มีต้องบอกว่าสสเป็นมากพอที่จะเขาเรียกอะไรสามารถรันนโยบายได้แล้วทีเนี้ยอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกเนี่ยแหละค่ะบอกว่าก็เราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วในเบื้องหลังเนี่ยเขามีความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจอะไรกันมาก่อนในอดีตแต่ณวันนี้พร้อมร่วมมือร่วมใจกันเมื่อพร้อมร่วมมือร่วมใจกันทิศทางการเมืองในแต่ละโซนที่ท่านว่าที่ผู้สมัครทั้งหลายเนี่ยค่ะที่ว่าจะลงพื้นที่เลยแล้วก็ตามแต่เนี่ยก็จะไปในทิศทางเดียวกันมันก็จะมีประโยชน์มากกว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะพอมันมีพรรคเล็กๆเยอะๆมันก็กลายเป็นว่ามันไม่จะสามารถเรื่องนโยบายอะไรก็จะไม่ชัดเจนในการทำงานนะท่านหัวหน้าก็บอกแล้วเมื่อทุกคนเนี่ยมาได้อยู่ด้วยกันซึ่งจริงๆเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว62ก็เคยเกิดขึ้นรอบนึงแล้วก็สมัยตอนแต่ก่อนนู้นเลยตอนสมัยเป็นช่วงของพรรคไทยรักไทยก็เคยเกิดขึ้นก็มีแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นลูปของการเมืองไทยด้วยค่ะมันมีภาพหนึ่งที่น่าจะเป็นคุณสุชาติกับคุณสนธยาป่ะฮะที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์อะฮะที่เขาคุยกันตึงเครียดเลยครับภาพตรงนั้นนะฮะแล้วก็สักพักมีคุณชาดาไทยเศรษฐ์ใช่ไหมครับที่มาแล้วเหมือนสถานการณ์ผ่อนคลายพอทราบไหมฮะตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหน้าลิฟต์ยังไม่รู้เลยว่าอยู่กี่คนคือในเห็นภาพข่าวฮะคุณแนนก็อยู่นี่ไม่อันนั้นตรงที่แถลงข่าวค่ะนั่นแหละครับที่แถลงข่าวเมื่อสักครู่มีที่ลิฟต์ป่ะทีมงานดูหน่อยเหมือนเป็นภาพที่ผมเห็นคือเป็นภาพนิ่งแล้วก็มีการบอกว่าเหมือนคุยกันเครียดระหว่าง2ท่านมีไหมเดี๋ยวคุณโบหาให้นะครับพอทราบไหมมันมีความเครียดตรงนั้นยังไงในการพูดคุยอันนี้แนนคงไม่สามารถตอบได้ว่าทั้ง2ท่านน่ะทั้งพี่แป๊ะพี่เพ้งคุยอะไรกันนะคะแต่ว่าจังหวะตรงนั้นค่ะที่ยืนรอลิฟต์ตรงพรรคภูมิใจไทยเล็กนิดเดียวค่ะเพราะฉะนั้นน่ะพี่ๆนักข่าวก็อยู่ใกล้ๆกันเขาแบบไม่น่าจะมีอะไรแบบนั้นยืนคุยกันตรงนั้นนะคะทุกคนอาจจะทำหน้าแบบไหนหรือเปล่าไม่ได้ยิ้มหรือเปล่าเพราะเป็นภาพหันหลังถูกไหมคะท่านแนนเห็นในข่าวนะเป็นภาพหันหลังคุยกันท่านชาดาจริงๆท่านก็เดินอยู่แถวนั้นแล้วก็รอขึ้นลิฟต์ไปด้วยกันเท่านั้นเองอะค่ะ
งั้นผมถามต่อเลยนะครับนี่คือภาพรวมภาพใหญ่บ้านต่างๆนะครับที่มารวมคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะใส่แว่นตรงนี้นะครับใส่หมวกนะครับนี่คุณผู้ชมก็เป็นภาพบรรยากาศที่มีการไปพบปะกันคุยกันนะฮะก็ถือว่าพี่หนูเขาพูดอย่างนี้นะน้องหนูใช่ไหมน้องหนูทำให้พี่แป๊ะพี่เฮงสามารถที่จะประสานกันอันนี้เอาแบบตรงไปตรงมาเลยกลัวพรรคส้มใช่ไหมฮะในพื้นที่ชลบุรีถึงต้องมาประสานมือกันไม่มีหนทางแล้วถ้าไม่ร่วมมือกันอาจจะไม่น่าใช่ค่ะน่าจะเป็นความเห็นทางการเมืองที่ตรงกันในขณะนี้ก็อันนี้คือบอกชัดเจนเลยค่ะคือบอกว่าถ้าจะใช้คำว่าคือพอเราเป็นพรรคการเมืองค่ะเราจะบอกว่าเราจะกลัวตรงนั้นกลัวตรงนี้คงไม่น่าใช่เพราะว่าทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วในทุกพรรคการเมืองและเพียงแต่ว่าวิธีการในแต่ละพื้นที่เท่านั้นเองอะค่ะโอเคพรรคเพื่อไทยครับพูดถึงพรรคประชาชนพรรคส้มแล้วเนี่ยน่าจะฐานเสียงเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยไหมฮะพรรคประชาชนอันนี้ในวันข้างหน้าพรรคเพื่อไทยมีการตั้งรับหรือว่าปรับกลยุทธ์ในการที่จะไปสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ในแนวทางไหนครับผมคิดว่าองค์คาพยพทั้ง3อันนี้เมื่อกี้ผมเรียนไปครับตัวผู้สมัครก็ต้องมีความยึดโยงกับประชาชนในพื้นที่นะครับทำงานอย่างใกล้ชิดกับประชาชนซึ่งตอนนี้ผู้สมัครทุกคนเนี่ยแทบจะไม่มีใครอยู่กรุงเทพเลยทุกคนลงพื้นที่แล้วก็เริ่มทำงานกับประชาชนอย่างใกล้ชิดแล้วอันที่2นโยบายเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์บริบทต่างๆของสังคมนะครับกล้าที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับจริงๆถ้าเรามีเวลามากกว่า2ปีเนี่ยจริงๆโครงสร้างเศรษฐกิจไทยมันกำลังถูกเปลี่ยนไปนะครับสภาพัฒน์เพิ่งมีรายงานล่าสุดออกมาว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการดึงดูดการลงทุนขนาดใหญ่แล้วก็เป็นธุรกิจที่มันจะตอบโจทย์อุตสาหกรรมแห่งอนาคตไม่ว่าจะเป็นพวก Data Center นะครับพวก Health Tech Biotech พวกนี้โตขึ้นเป็นพัน%เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสได้เข้ามาเนี่ยนโยบายต่างๆที่เราจะมีการประกาศออกไปก็จะผลักดันตรงนั้นต่อนะครับส่วนแคนดิเดตแน่นอนอย่างที่ผมเรียนไปก็ต้องมีความรู้ทุกอย่างที่ครบเครื่องนะครับความท้าทายความบริบทของสังคมบริบทของโลกไปนี้มันมีความท้าทายมากขึ้นกว่าสมัยก่อนๆมากขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าองค์คาพยพทั้ง3อันนี้เราสามารถสื่อสารแล้วก็นำเสนอให้ประชาชนได้อย่างชัดเจนผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจว่าใครเป็นคนเหมาะสมที่จะมาบริหารประเทศงั้นผมถามประเด็นแบบตรงไปตรงมาประเด็นหนึ่งกัมพูชากรณีระหว่างไทยกับกัมพูชาอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าฮะเพื่อที่จะเลือกหมายถึงเพื่อที่จะให้คนมาเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะมันยังมีประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชาด้วยความเคารพท่านคุณแพทองธารนะครับเรื่องของคลิปหลุดเสียงหลุดออกมาแล้วมันจนนำมาสู่อะไรหลายๆอย่างที่ต้องเผชิญในวันนี้จริงๆความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราเร่งทำการปราบปราม call center และ scammer นะครับถ้าท่านจำได้มีครั้งหนึ่งตอนเลือกตั้งซ่อมนะครับท่านอดีตนายกทักษิณก็มีการพูดว่าเราเจอแล้วไอ้เป้าหมายที่ตึก25ชั้นนั่นแหละเป็น center call center แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ล่วงหล่นลงมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาทีนี้พอเขามีการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยแล้วเราก็พูดมาตลอดว่าประเทศไทยมีสิทธิ์แล้วก็มีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยเมื่อมีการลุกล้ำมามีการทำให้ประชาชนไทยได้รับความเสียหายเนี่ยเรามีการตอบโต้อย่างเป็นสัดส่วนแล้วผมคิดว่าสังคมเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าเราตอบโต้ไปอย่างหนักหน่วงแม่นยำขนาดไหนไม่มีประชาชนของกัมพูชาได้รับผลกระทบเราตอบโต้ไปที่จุดที่มีทหารอยู่กำลังทหารโดยเฉพาะพลเรือนนี่เราไม่แตะต้องเพราะฉะนั้นเรามีการตอบโต้อย่างเข้มแข็งมีสัดส่วนนะครับข่าวลือข่าวปลอมต่างๆที่บอกว่าเราเป็นฝ่ายให้หยุดยิงเนี่ยก็มีการประกาศออกมาชัดเจนแล้วว่าไม่ได้เป็นเราเป็นคนประกาศหยุดยิงนะครับนอกจากนั้นแล้วที่พรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการก่อนหน้านี้ก็คือเอาโลกมาล้อมกัมพูชาเราต้องประกาศให้โลกรู้ให้ได้ว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นคนผิดกติกาแม้กระทั่งการกระทบกระทั่งกันครั้งล่าสุดก็ตามเนี่ยเราต้องรีบออกไปบอกโลกให้โลกรู้ก่อนว่าเราไม่เป็นคนผิดสัญญาไอ้ปฏิญญาสันติภาพหรือข้อตกลงหยุดยิงซึ่งอเมริกาและจีนมาเป็นสักขีพยานด้วยเนี่ยแล้วมาเลเซียเป็นคนผลักดันเนี่ยเราต้องบอกโลกให้โลกรู้ก่อนว่าเราไม่ได้เป็นคนทำนะคุณใช้กับระเบิดซึ่งเป็นการผิดสนธิสัญญาออตตาวาด้วยเป็นการทำใช้อาวุธที่ผิดหลักการทางมนุษยธรรมขั้นสุดเลยเพราะว่ากับระเบิดเนี่ยมันไม่เลือกเหยื่อเนาะมันจะเป็นพลเรือนหรือเป็นทหารเนี่ยมันโดนแล้วมันมีความบาดเจ็บเสียหายเท่าเทียมกันมันไม่สามารถเลือกได้ไม่เหมือนเวลาเราเล็งปืนเล็งจรวดเนี่ยมันเล็งไปที่ทหารได้กับระเบิดเนี่ยเป็นอะไรที่โนในทั่วโลกเขาทำผิดเขาละเมิดเข้ามามีการมาวางกับระเบิดใหม่หลังจากที่มีการเซ็นแล้วกัมพูชาเป็นคนผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปราม call center scammer ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนของกัมพูชาตอนนี้เราก็ยังจะทำต่ออย่างหนักหน่วงแน่นอนซึ่งจะเป็นนโยบายหลักของเราในการทำทีนี้อีกอย่างนึงก็คือเราต้องเอาโลกมาล้อมกัมพูชาให้ได้นะครับตอนนี้เอาจริงๆก็to be fair ก็ต้องขอวิพากษ์ว่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากบางทีที่ท่านนายกไปบอกว่าเราไม่สนใจประเทศคู่ค้าอย่างอเมริกาซึ่งเป็นหนึ่งในพยานในการร่างตรงนี้มันก็ทำให้การเจรจาในการว่ากัมพูชาถือโอกาสในวิ่งไปหาอเมริกาก่อนเพื่อไปฟ้องก่อนนะว่าประเทศไทยเป็นคน
ทำผิดสัญญาแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่กัมพูชาเป็นคนทำเรามีข้อเสนอไปแล้วจริงๆไทยเนี่ยควรจะต้องคุยกับอเมริกาคุยกับมาเลเซียคุยกับจีนนะครับผมประเทศมหาอำนาจต่างๆนะตัวกลางในการเจรจาเนี่ยเพื่อบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยกัมพูชาผิดนะและกัมพูชาใช้อาวุธที่ผิดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างสูงนะก่อนครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปกป้องอธิปไตยแล้วก็มีการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยอย่างชัดเจนคุณจอมเดี๋ยวผมให้คุณแนนได้มีโอกาสพูดถึงไทยกัมพูชาด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำประเด็นเนี้ยไทยกัมพูชาตั้งแต่เป็นยุครัฐบาลของเพื่อไทยด้วยความเคารพท่านโฆษกนะครับคือเราก็มีความพยายามในการที่จะติดต่อให้ทางด้านของพรรคเพื่อไทยรัฐบาลขนาดนั้นมาออกรายการและอธิบายที่คุณจอมอธิบายแบบนี้คืออธิบายเป็นขั้นเป็นตอนดีมากเลยแต่ณเวลานั้นวันที่มีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแต่ดูเหมือนว่าอึกอักในการตอบทุกอย่างมันสโลโมชั่นช้าแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อย่างไรมันคืออึมครึมมากมันไม่ชัดเจนอย่างที่คุณจอมพูดเมื่อสักครู่นี้นะคุณจอมพูดเมื่อสักครู่นี้คือเป๊ะโชะแต่ยุคนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะพอมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุณจอมเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าถ้าไม่เห็นด้วยแย้งเลยนะครับแต่ถ้าเห็นด้วยก็โอเคผมจะได้ไปต่อคือในระหว่างนั้นเนี่ยพอมันมีการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยการสื่อสารต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังถูกไหมครับถ้าเราประกาศให้โลกรู้ก่อนว่าเราปฏิบัติการทหารของเราจะทำอะไรเนี่ยทีนี้ความน่าเป็นห่วงก็จะตกอยู่ที่กำลังพลซึ่งกำลังต้องสู้รบอยู่ที่จังหวัดชายแดนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางอย่างข้อมูลบางอย่างที่มีการปฏิบัติการอยู่หน้างานกับการสื่อสารจากส่วนกลางก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ทันท่วงทีนะครับแต่อย่างที่ผมบอกดูผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งคือเราตอบโต้อย่างมีสัดส่วนแล้วก็ทำให้กัมพูชาถอยไปเลยนะครับสองคือไอ้คำสั่งหรือข่าวลือที่บอกว่าเราเป็นคนสั่งหยุดยิงเนี่ยไม่ใช่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นใช่ครับตอนหน้างานต้องยอมรับมันอาจจะมีการสื่อสารที่ช้าเพราะว่าการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมันมีชั้นความลับของมันอยู่ใช่ไหมครับเราก็ต้องเคารพในการปฏิบัติการของฝ่ายความมั่นคงเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่สามารถสื่อสารได้ก่อนอย่างชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับแต่มาถึงวันนี้ผลลัพธ์มันออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วเรามีการผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่มันมีการตั้งคำถามเยอะนะฮะตอนนั้นท่านภูมิธรรมรักษาการนายกก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปแจ้งศาลโลกเกี่ยวกับInternational Criminal Court of Justice หรือเปล่าฮะผมไม่แน่ใจผมจำชื่อไม่ได้ICC ป่ะฮะ International Criminal Court นะฮะว่าเป็นศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อที่จะแจ้งคุณเซนเนี่ยเป็นอาชญากรตรงนั้นก็คือเหมือนก็ไม่ได้การตอบรับบอกว่ามาแจ้งความในประเทศไทยเท่านั้นมันก็เลยเกิดคำถามว่าสุดท้ายคือมีการเอื้อกันหรือเปล่าคือเราประเทศไทยให้ความเคารพนะเพราะก่อนหน้านี้เราเคยทำประเด็นนี้แล้วทางเพื่อไทยก็ไม่มีโอกาสหรือไม่ใช่ไม่มีโอกาสเราไม่มีโอกาสได้ฟังทางเพื่อไทยพูดไหนๆคุณจอมมาแล้วเพราะว่าตรงนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เพื่อไทยเจอแน่นอนประเด็นเนี้ยประเด็นได้ครับประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของ ICC นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปยื่นฟ้องเนี่ยถามว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับใครก็อาจจะตกอยู่กับฝั่งกัมพูชามากกว่าหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเราพยายามจะยึดโยงตาม MOU 4344เนี่ยซึ่งสร้างกรอบ GBC 2 อันนี้เพื่อให้2ประเทศมีการเจรจากันไม่ให้หลุดไปจากกรอบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอก่อนหน้านี้พอกัมพูชาวิ่งไปฟ้องศาลโลกเนี่ยการตัดสินเนี่ยมันทำให้เราเสียเปรียบนะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เขาใช้หลักฐานรูปถ่ายเนี่ยไปฟ้องศาลโลกเนี่ยเราแพ้เพราะฉะนั้นไอ้การมี MOU 4344เพื่อเป็นกรอบในการบังคับให้เขามาเจรจาระหว่างเราเนี่ยมันทำให้เขาไม่สามารถดิ้นไปฟ้องคนอื่นได้แล้วเราไม่ต้องการจริงๆเราไม่ได้ต้องการให้ประเทศที่3เข้ามาแทรกแซงในการเจรจาอันนี้ถูกไหมครับจริงๆเราก็คงไม่ต้องการให้ประเทศมหาอำนาจหรือคนอื่นๆเข้ามายุ่งด้วยแต่พอมันมีการปะทะกันแล้วเนี่ยประเทศมหาอำนาจมีส่วนในการเข้ามาร่วมเจรจาเนี่ยเราก็ต้องใช้ประโยชน์จากตรงนั้นให้เต็มที่โอเคอันนั้นคือศาลโลกในประเด็นเรื่องของพื้นที่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมกำลังจะพูดถึงศาลอาญาครับในการแจ้งว่าคนเนี้ยเป็นอาชญากรระหว่างประเทศครับประเด็นนั้นมากกว่าก็อย่างที่ผมเรียนว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิก ICC ก็ไม่สามารถไปแจ้งได้อย่างนี้คือผมคิดว่าน้ำหนักในการยื่นมันก็คงไม่ได้เท่ากับประเทศที่เป็นสมาชิกอาจจะทำให้เราเสียเปรียบหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกเรามีการตอบโต้อย่างมีสัดส่วนแล้วก็ฝั่งนั้นก็มีความเสียหายจำนวนมหาศาลเพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะฟ้องเรากลับเหมือนกันได้แล้วเพื่อเปรียบเทียบผู้ได้รับผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยต่อให้เขาจะเป็นทหารเกือบ 100% ก็ตามเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบตรงนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเอาอันที่เราชนะแน่ๆดีกว่านะครับเพราะเขาทำผิดในประเทศเราชัดเจนโอเคงั้นอย่างนี้นะครับไอ้เรื่องของกัมพูชาเอาเป็นว่าผมประมาณนี้ก่อนเพราะไม่งั้นถ้าสมมติเราคุยมันคงจะไปไกลนอกเหนือประเด็นนะฮะเพียงแต่พอดีหยิบขึ้นมาคลิปหน้าลิฟต์มาแล้วใช่ไหมฮะเอาคลิปหน้าลิฟต์ก่อนเอาเปิดคลิปหน้าลิฟต์เดี๋ยวให้ยังไม่ลืมนะคุณแนนมีคลิปหน้าลิฟต์ให้ดูคลิปหน้าลิฟต์แล้วเดี๋ยวผมจะถามเรื่องของกัมพูชาต่อด้วยเพราะเป็นหนึ่งประเด็นที่สังคมให้ความสนใจดูครับให้เก๊กหน้ารอไว้ก่อนโอเคเก๊กเนี่ยเก๊กหน้ารอมาเปิดนี่
อันนี้คือคุณแนนตีความภาษากายเป็นยังไงตีความว่ายืนยิ้นกัน คือเอาข้อแรกนะคะด้วยความที่แนนรู้จักพื้นที่นะตรงนั้นนะคือบริเวณอย่างที่แนนบอกเมื่อสักครู่อะบริเวณหน้าลิฟต์กับตรงโถงอะมันใกล้กันนิดเดียวเดินกัน5-9ถึงกันเลยเพราะฉะนั้นแนนว่าไม่มีใครไปยืนทะเลาะกันตรงนั้นละค่ะข้อแรกเลยเพราะว่าประเด็นหลักๆก็คือว่าพี่ๆนักข่าวได้ยินหมดแน่นอนแล้วมันต้องชัดมากๆว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เมื่อต้นคลิปก็ยังยืนยิ้มคุยกันแบบรอลิฟต์ตามปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจะให้แนนบอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยคงตอบไม่ได้เพราะไม่มีนายตรงนั้นโอเคจบแค่นั้นแหละจบเลยพอดีเราบอกเรามีคลิปทีมงานก็ไปหามาให้ได้ครับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ผมไปต่อให้ความเป็นธรรมกับภูมิใจไทยด้วยเพราะว่ามีการพูดถึงเรื่องของการบริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาด้วยนะครับตกลงไทยกัมพูชากับการปราบสแกมเมอร์ของพรรคภูมิใจไทยเป็นยังไงฮะเราจะจัดการเอาจริงหรือไม่เอาจริงเพราะก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ดูเหมือนอึ้งอักเช่นเดียวกันผมก็ไม่รู้อึ้งอักอะไรนะฮะแต่ก่อนที่จะมีการเสียขาที่7จะเห็นเป็นแอคชั่นเต็มที่ขึ้นไปที่ภูต่างๆเพื่อที่จะแสดงจุดยืนแล้วกลายเป็นว่าจุดยืนทางเพื่อไทยก็ถามกลับมาเหมือนกันเฮ้ยจุดยืนแบบนี้คือคุณไม่เอาสหรัฐเลยเหรอคุณไม่ค้าอะไรไม่สนใจอะไรเลยเหรอภูมิใจไทยจะว่าไงครับเอาอันดับแรกก่อนนะคะเรื่องสแกมเมอร์เพราะเมื่อกี้คุณทินพูดขึ้นมาก่อนเรื่องประเด็นเรื่องสแกมเมอร์จริงๆถ้าไล่ย้อนหลังก็ต้องบอกว่าเสียใจอยู่อย่างหนึ่งมีข่าวไม่ว่าจะเป็นของท่านรัฐมนตรีดีรัฐมนตรียุติธรรมแถลงร่วมกันในเรื่องประเด็นของสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขยายผลต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อที่ท่านที่จริงๆแถลงเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเรื่องการดำเนินคดีแล้วก็ติดตามเรื่องนี้และเนี่ยยิ่งวันนี้ค่ะมีการแถลงข่าวในประเด็นเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องสแกนม่านตาอันนี้คือที่ตั้งเครื่องสแกนกลางประเทศพูดง่ายๆว่าคือเราดำเนินการมาตลอดทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการตลอดแล้วก็เขาเรียกไม่เคยหยุดเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงก็ต้องบอกค่ะบางช่วงเราต้องไปตามหาข่าวกันเองว่าข่าวเนี่ยกระจายไม่มากพอที่จะทำให้สังคมได้รับรู้ว่าณขณะนี้1 2 3 4 5เราทำอะไรไปบ้างแล้วในเรื่องเกี่ยวกับข้องกับอะไรเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าวันนี้สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีชัยชนกแถลงเนี่ยค่ะมันจะสืบสาวเราเรื่องไปยิ่งกว่าไอ้เครื่องขยายม่านตาไอ้ตัวสแกนม่านตาที่มาเอาไอเดียของคนไทยไปมันเขาเรียกยิ่งกว่าฟิงเกอร์พรินต์เพราะสแกนม่านตาของเรานี่คือเหมือน DNA ละเพราะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยคือสิ่งที่จะขยายต่อไปว่ามันเกี่ยวข้องกับบริษัทไหนบ้างมาทำธุรกรรมด้านใดบ้างเนี่ยค่ะมันจะสามารถไล่ไปได้หมดเลยเพราะนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งดูได้ครึ่งหนึ่งก็มาที่รายการต่อละแล้วทีเนี้ยประเด็นเรื่องแรกเรื่องสแกมเมอร์เพราะนั้นเนี่ยทางรัฐมนตรีดีเอและรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยได้ทำมาตลอดซึ่งท่านนายกก็ได้แถลงในเรื่องนี้ว่าณตอนนี้เราถึงขั้นตอนไหนบ้างอันนี้คือเรื่องของการทำงานนะคะทีนี้ประเด็นเรื่องของกัมพูชาที่มีว่าทำไมท่านนายกได้มีการพูดว่าเราไม่สนใจละ Joint Declaration ที่เราไปเซ็นที่มาเลเซียเนี่ยเราไม่สนละเพราะเราสูญเสียทหารเราสูญเสียขาที่ 7อีกแล้วเราสูญเสียเพิ่มอีกแล้วทำไมก็อย่างที่บอกนะภายในระยะเวลาที่ท่านนายกประกาศว่าไม่สนใจแล้วไม่คุยแล้วนี่มันมากเกินไปแล้วทหารเราเสียหายนะอันนี้เราเห็นได้ชัดว่าทุ่นระเบิดนี่ก็เป็นทุ่นใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงค่ะท่านนายกก็โพสต์นะคะเพราะตอนนั้นท่านนายกอยู่ที่ปักกิ่งท่านตามเสด็จท่านนายกก็โพสต์ชัดเจนว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์ได้โทรหาท่านนายกได้ขอคุยเพิ่มเติมในประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเรื่องราวแบบนี้ท่านก็เสียใจอันนี้ที่ท่านนายกได้แจ้งชัดเจนนะคะและทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันที่เซ็น Joint Declaration วันนั้นที่มาเลเซียแน่นอนแหละมีพยานก็คือท่านนายกมาเลเซียกับท่านประธานาธิบดีแต่ทีนี้สิ่งณตอนนี้ที่เราก้าวรุกมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกว่าใน Joint Declaration ที่เราต้องการให้ทางกัมพูชาเข้ามาเข้าร่วมเนี่ยเรามีความต้องการมากกว่าเดิมแล้วและทางกัมพูชาต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางเราด้วยคือเรื่องแรกค่ะง่ายๆเลยการถอนอาวุธตาม Action Plan เนี่ยเป็นข้อแรกเป็นหนึ่งในข้อแรกที่เราเซ็นกับเขาอันนี้ก็ต้องเหมือนเดิมข้อที่2เรื่องการเก็บทุ่นระเบิดนะคะเก็บทุ่นระเบิดใน13พื้นที่หลักแล้วเนี่ยเราชี้ชัดเจนว่าทางกัมพูชาเนี่ยต้องเป็นคนเข้ามาจัดการด้วยอันนี้คือเรื่องทุ่นระเบิดนะคะให้เขาเข้ามาจัดการด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะผมเข้าใจว่าจะไม่สนใจแล้วกัมพูชาไม่ทำเราทำเอง ตอนนี้คือต้องให้กัมพูชามาถ้าเขาจะกลับมาเซ็นกับเราไงคะโอเคแต่ว่าณตอนนี้เราก็ต้องเคลียร์ไปในส่วนที่เป็นดินแดนของเราถูกไหมคะทีนี้อันต่อมาเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ตาม JBC ของเรื่องของบ้านหนองจานบ้านหนองแก้วที่เรามีเนี่ยคือก็ต้องมาคุยกันและการสร้างรั้วที่ชัดเจนอันนี้คือเป็น Joint Declaration Pass ที่เราส่งไปเสนอไปว่าเขาต้องทำตามนี้ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่คุยกันแล้ว
ไม่คุยไม่สนใจทั้งสิ้นเพราะตอนนี้ถามว่าทุกวันเนี้ยใครเดือดร้อนถูกไหมคะแล้วเอาจริงๆแล้วเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยค่ะเราก็ส่งไปบอกว่าคุณก็ต้องทำตามโปรโตคอลที่เราส่งไปด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือแม้กระทั่งคนไทยที่ติดอยู่ที่กัมพูชาอย่างเช่นเรื่อง2-3 วันที่แล้วค่ะที่มีปัญหาว่ามีผู้หญิง70 กว่าคนติดอยู่ที่ตึกเนี่ยถ้าเราประสานงานไม่ทันเนี่ยโดนส่งต่อไปขายท่านไตรสุรีท่านอะไรก็ประสานงานติดต่อก็ช่วยกลับมาได้อย่างรวดเร็วเงี้ยคือเราพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์เราไม่ได้พูดถึงคนที่มาหลอกอย่างเดียวนะคนที่เป็นเหยื่อของคนไทยอ่ะเราต้องแลกเปลี่ยนกันทั้ง2 อย่างด้วยเพราะว่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่เอาเลยเราจะปราบอย่างเดียวแล้วคนของเราที่เป็นเหยื่อนะตรงนั้นน่ะมันเป็นการค้ามนุษย์มันมีอะไรด้วยเราก็ต้องการให้เขากลับมาด้วยถูกไหมเขาเป็นลูกใครสักคนหนึ่งเราต้องพาเขากลับมาด้วยอันนี้คือเรื่องที่เราเพิ่มเติมนะแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของเฉลยศึกอันนี้ท่านนายกพูดชัดณตอนนั้นบอกว่าถ้า Joint Declaration โอเคกัมพูชาทำตามทั้งหมดทำแผนมาปุ๊บเราจะพิจารณาในการปล่อยณตอนนี้ท่านนายกบอกว่าไม่ต้องคุยกันละเรื่องนี้เราขอดูทั้งหมดก่อนว่าทางเฉลยศึกเนี่ยเพราะมันมีล็อต2 ล็อตถูกไหมคะล็อตที่ปล่อยกลับไปละชุดหนึ่ง2 คนกับล็อตที่ยังอยู่กับเราซึ่ง2 คนนั้นน่ะเซ็นสัญญากับเรานะบอกว่าตอนที่กลับไปเนี่ยจะไม่มาจับมุดมาจากแล้วสุดท้ายเราก็เห็นเหมือนเดิมนะคะเขาก็มาถ่ายรูปโชว์ว่าอยู่ที่ชายแดนเหมือนเดิมแน่นอนแหละค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องแม้ท่านนายกเองท่านก็บอกแล้วว่าอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยเฉลยศึกที่อยู่ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆก็ต้องชัดเจนก่อนว่าถ้าคุณจะกลับไปก็ต้องชัดเจนจริงอย่างน้อยๆประเทศของคุณต้องแสดงความจริงใจกับในการแก้ปัญหาชายแดนกับประเทศไทยอันนี้ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสร้างรั้วการปักเขตแดนอันนี้ก็ต้องให้ชัดเจนเพราะท่านนายกก็บอกแล้วค่ะว่าถ้าจะกลับมาคุยกันใหม่ต้องเป็นตามแผนนี้ไอ้ Joint Declaration นั้นเราขอแอดออนเพิ่มอันนี้คือสิ่งที่เราเสนอไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้ปฏิเสธประเทศไหนในการที่จะมาเจรจาในการที่จะมาแก้ปัญหาแต่อย่างที่บอกค่ะเรื่องไทยกัมพูชาเป็นเรื่องของทวิภาคีอันดับแรกเป็นเรื่องทวิภาคีท่านนายกอันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียนท่านก็ทำหน้าที่ในฐานะประธานอาเซียนในขณะนี้ซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็จะเปลี่ยนหมดวาระจะเป็นคนใหม่ละแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาก็ขอเข้ามาคุยด้วยแต่ถามว่าเราปฏิเสธไหมเราไม่ได้ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงค่ะทุกประเทศบนโลกใบนี้เกี่ยวพันกันทางใดทางหนึ่งการค้าการลงทุนความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วทุกวันหนึ่งเนี่ยมันกลับมาคุยกันทุกประเทศอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในขณะนั้นประเทศไหนมีผลประโยชน์กับประเทศไหนมากกว่าแค่นั้นเองมันก็คือการเมืองโลกอีกแบบหนึ่งนั่นแหละค่ะแต่ถามว่ามูฟของท่านนายกตอนนี้ถามว่าถ้าเราตัดขาดจริงท่านประธานาธิบดีจะโทรมาหาท่านนายกเหรอง่ายๆเลยค่ะถือว่าเป็นประเทศใหญ่เขาโทรกลับมาหาเราเขาเป็นคนโทรมาหาเราเองอันนี้ที่ชัดที่สุดก็แสดงว่าเขาก็ยังมองว่าประเทศไทยก็ยังเป็นคู่ค้าที่สำคัญของเขาอยู่ในอนาคตด้วยโอเคอันนั้นผมรับฟังนะครับค่ะรับฟังนะครับผมขอไปประเด็นหนึ่งคุณธรรมนัสพรหมเผ่าไม่แน่ใจว่าที่ไปรวมตัวกันนี่เราไม่เห็นคุณธรรมนัสมาใช่ไหมครับหรือว่ามันไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในอเจนดาที่ท่านธรรมนัสจะต้องมาร่วมด้วยพรรคกล้าทำในการเวลคัมพรรคใหญ่ๆหรือว่าไม่เกี่ยวค่ะไม่มีค่ะท่านของท่านธรรมนัสก็เป็นของพรรคกล้าทำท่านก็ประชุมพรรคตามปกติของพรรคท่านอยู่แล้วค่ะเราจะมีการจับมือร่วมกันในการฟอร์มรัฐบาลในครั้งหน้าไหมครับมีการคุยถึงขนาดนั้นไหมครับก็ต้องบอกว่าขณะนี้ก็คือพรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลส่วนในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเอาจริงไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยกล้าทำนะคะกับทุกพรรคที่อยู่ณตอนนี้ค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าหลังการเลือกตั้งพรรคไหนจะได้เสียงของสมาชิกเท่าไหร่อันนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าเหตุจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่างที่บอกค่ะทางพรรคประชาชนเขาก็หวังว่าเขาจะได้250ขึ้นเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไปเลยทางพรรคภูมิใจไทยเราก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้อง100ขึ้นทางพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าอย่างน้อยเขาก็ต้อง100ขึ้นเพราะฉะนั้นณตอนนี้เป็นการคาดการณ์ว่าแต่ละพรรคจะได้ที่เท่าไหร่หลังเลือกตั้งเพราะฉะนั้นหลังเลือกตั้งหนึ่งก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งละค่ะอีกทีหนึ่งในความหมายที่ว่า1ในเรื่องของแนวนโยบายการทำงานจะเป็นแบบไหนแต่นาทีนี้คืออยู่กันแบบนี้ก่อนพรรคกล้าทำกับเพื่อไทยมีโอกาสที่จะกลับมาจับมือกันไหมครับก็เหมือนกับที่ท่านโฆษกแนนบอกครับผมคือเราอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยโดยระบบรัฐสภาใช่ไหมครับพรรคที่สามารถรวมเสียงได้เกินครึ่งหนึ่งก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูผลการเลือกตั้งด้วยนะครับ2ก็คือแนวการทำงานอย่างที่บอกนะครับมันก็มีข้อสงสัยข้อสังเกตบางอย่างซึ่งทางพรรคฝ่ายค้านอื่นๆก็มีข้อเสนอไปถึงบอกว่าจริงๆเวทีในการอภิปรายรอบนี้มันควรจะเป็นเวทีที่ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยก็ตามหรือพรรคกล้าทำหรือพรรคร่วมรัฐบาลอื่นเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาชี้แจงเรื่องเหล่านี้แล้วก็อธิบายให้สภาแล้วก็ประชาชนทราบว่าจริงๆการบริหารจัดการที่ผ่านมาเนี่ยคุณสามารถตอบคำถามได้หมดหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้า
ไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจนประชาชนไม่เห็นตรงนั้นไม่สามารถทำให้พรรคที่อยู่ในสภาเนี่ยให้ความไว้วางใจได้ก็ต้องมีการตัดสินไปตามนั้นผมคิดว่าตรงนี้อย่างที่บอกถ้าเราใช้เวทีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจตรงนี้ในการชี้แจงก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ธรรมนัสไหมคือเราคิดว่าเราควรจะต้องมีการยื่นคือแน่นอนทางเรามองนะครับณตอนนี้มองว่าอย่างน้อยนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งมีความรับผิดชอบสูงสุดเนี่ยเหมือนตอนสมัยก่อนที่ท่านนายกแพทองธารโดนก็จะเป็นท่านนายกท่านเดียวนะครับอย่างน้อยท่านนายกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นคนที่เราอภิปรายนะครับส่วนรัฐมนตรีท่านอื่นเราก็มังรวบรวมข้อมูลอยู่ครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นท่านนายกท่านเดียวคงไม่ได้เป็นท่านนายกท่านเดียวใช่ครับแสดงว่ามีโอกาสที่จะมีคนอื่นเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมผมมีตารางนี้ทีมงานเขาเตรียมไว้คืออย่างเงี้ยเมื่อวันที่16พฤศจิกายนนะครับศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพใช่ไหมฮะนิดาโพนี่นะครับหรือสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์เปิดเผยผลสำรวจครับเรื่องของกระแสการเมืองภาคกลางพูดถึงภาคกลางเดียวนะฮะนี่คืออินโฟของเขานะครับเมื่อถามถึงบุคคลที่ภาคกลางจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะเมื่อวันที่16นะเขาทำโพลนี้นะพบว่า5อันดับแรกนะครับ5อันดับแรกตามนี้เลยนะฮะมันมี5อันดับแรกเราต้องไล่นิดนึงครับอันนี้คือภาคกลางใช่ไหม5อันดับแรกเลยนะครับอันดับที่1คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับที่1คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้แล้วก็ไล่เรียงตามลำดับก็คือต่อมาคนที่ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้คือ 35.65% เลยนะแล้วรองลงมาคือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับคุณเท้งนะของพรรคประชาชนอยู่ที่ 19.6% คุณอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยมาอันดับ3อยู่ที่ 12.75% คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่ 9.15% ส่วนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อันดับ5นะฮะอยู่ที่ 4.55% และตามมาอยู่ที่ 3.85% คือพลเอกรังสีฮะกิตติยานทรัพย์นะฮะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจฮะอันนี้คือสำหรับบุคคลที่บุคคลภาคกลางจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนะฮะทำเมื่อวันที่16อีกอันนึงอีกโพลนึงวันเดียวกันนะครับแต่ไม่ใช่บุคคลละแต่จะเป็นพรรคการเมืองที่คนภาคกลางจะสนับสนุนฮะเดี๋ยวขึ้นมานะครับพรรคการเมืองที่คนภาคกลางจะสนับสนุนฮะปรากฏว่าอันดับ1ยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้อะคือทั้งสองโพลนี่คือหาเหมาะสมไม่ได้เลยอ่ะพรรคการเมืองเนี่ยอันดับ1มาที่ 28.95% คือยังไม่รู้จะเอาพรรคไหนสนับสนุนพรรคไหนแต่รองลงมา 28.85% ที่ก็คือพรรคประชาชนต่อมาวันที่อันดับ3คือพรรคภูมิใจไทยต่อมาพรรคประชาธิปัตย์ 9.6% ต่อมาพรรคเพื่อไทย 8.45% นะครับแล้วก็พรรคเศรษฐกิจนะ 2.6% แล้วก็พรรคไทยสร้างไทยพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคพลังประชารัฐจะเห็นได้ว่านะครับอันดับ3อันดับ4อันดับ5นี่ใกล้เคียงกันมากเลยนะพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยส่วนพรรคประชาชนนี่คืคนนำโด่งนะแต่อย่าลืมนะคุณผู้ชม 28.95% ยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้คุณจอมเห็นโพนี้ในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทยคิดยังไงฮะก็ทั้ง2อันเลยทั้งตัวบุคคลแล้วก็ตัวพรรคตัดภาพมาที่คุณจอมได้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาแล้วก็มีการปรับปรุงแล้วก็เตรียมแผนการในการเลือกตั้งครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปองคาพยพทั้ง3เนี่ยยังไม่ได้ถูกประกาศไปแล้วเข้าใจว่าวันที่มีการทำโพลเนี่ยยังไม่มีพรรคไหนได้มีการประกาศแคนดิเดตนายกเลยถูกไหมครับแล้วก็ยังไม่มีพรรคไหนได้ประกาศนโยบายเป็นทางการเลยผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็รอตรงนั้นอยู่นะครับว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยที่จะลงแข่งในสนามเลือกตั้งเนี่ยจะมีแคนดิเดตเป็นยังไงบ้างผู้สมัครในแต่ละที่จะเป็นยังไงบ้างนโยบายมันจะมีอะไรบ้างแล้วผมคิดว่าโพลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไดนามิกคือมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะเราก็อย่างบอกเราเชื่อว่าเมื่อเราได้มีประกาศเมื่อทุกพรรคได้มีการประกาศแคนดิเดตนโยบายแล้วก็ผู้สมัครในทุกๆเขตเนี่ยความชัดเจนก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เหมือนถามไปแต่ว่ายังไม่ได้มีตัวเลือกที่เลือกว่าชัดเจนว่าเลือกพรรคนี้มาจะทำอะไรก็ผลมันก็ออกมาอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ก็ครึ่งหนึ่ง 40% หรือ1 ใน 3ก็ยังมองว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่ายังไม่มีใครบอกเลยว่าแต่ละพรรคจะทำอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติแต่เราก็เก็บข้อมูลนี้ไว้ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามีการเตรียมตัวทั้งด้านนโยบายแคนดิเดตแล้วก็ผู้สมัครก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เพราะว่าต้องคุณจอมพูดถูกนะครับไอการทำโพลเนี่ยคุณแนนเนาะมันก็จะเป็นช่วงระยะหนึ่งถ้าสมมติหลังจากนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมีข้อมูลเพิ่มจากพรรคต่างๆโพลมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแต่อันเนี้ยมันคือทำวันที่16พฤศจิกายนก็คือผลสำรวจณวันนั้นเดี๋ยววันข้างหน้าผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีคำถามแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของอันดับต่างๆแต่คุณแนนเห็นเอาแค่วันที่16พฤศจิกายนคุณแนนคิดยังไงกับโพลนี้ครับจริงๆในมุมของโพลเนี่ยวันนั้น
เห็นของภาคอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้คือของภาคกลางนะที่เรา ใช่ที่เราพูดถึงของภาคกลาง โอเค ทีนี้ถามว่ามันมีความแปลกตาอยู่หนึ่งอย่าง คือ ปกติเนี่ยในโพลสมัยก่อน มันจะมีอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะแต่ในนี้ไม่มี ช่องแล้ว ไม่เลือกใครเลย อ๋อ ไม่เลือกใครเลย ช่องไม่เลือกใครเลย จริง แต่อันนี้ช่องไม่เลือกใครเลยเยอะสุดอย่างนี้ป่ะ ถูกคือก็ไม่แน่ว่าไอ้ตัวอันที่หนึ่งอ่ะอันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นช่องนั้นด้วยหรือเปล่า ว่าฉันตอนนี้ฉันไม่เลือกใครเลยอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยไปถูกต้องก็ไม่รู้จะเลือกใครเพราะว่าไอ้คำว่าไม่แน่ใจกับไม่เลือกใครเลยมันก็คล้ายๆกันถูกไหมคะเพราะว่าถ้าย้อนไปดูโพลสมัยก่อนอ่ะมันจะมีคำนี้ไม่เลือกใครเลยต่อให้จะมีอีก20 พรรคมาวางฉันก็ไม่เลือกใครก็มีเหมือนกันแต่ถามว่าภูมิใจไทยพอเห็นโพลนี้แล้วเรารู้สึกไงก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างต้องบอกว่าเราก็ดีใจนะก็พูดอย่างนี้เราก็ดีใจได้เพราะว่าเราต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้อยู่ในเรดาร์โฟกัสของโพลสมัยก่อนเราไม่เคยอยู่ในเรดาร์โฟกัสของโพลมาก่อนเลยพอมารอบนี้เราอยู่ในติดอันดับแล้วเราก็กำลังมองว่างั้นเรามาถูกทางละในเรื่องของการทำงานหรือแม้กระทั่งนโยบายที่ขณะนี้รัฐบาลกำลังทำอยู่อันนี้เรามองในมุมของโพลนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโพลคือณวันที่16 พฤศจิกา ใช่ครับแล้ววันนี้วันที่24แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอไปถามอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็นไปได้หรืออาจจะเพิ่มช่องไม่เลือกใครเลยก็ได้เป็นไปได้ ครั้งหนึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอ่ะสรุปพรรคภูมิใจไทยตั้งเป้าการเลือกตั้งกี่ที่นั่งครับก็ท่านหัวหน้าก็พูดแล้วค่ะ100 ขึ้น 100 ขึ้นนะไม่มีตัว110ก็คือ100 ขึ้น190ก็100 ขึ้นนะถูกต้องค่ะก็100 ขึ้น จริงๆ200ก็100 ขึ้นเหมือนกันนะจริงไม่มีแบบถ้าแบบ120อะไรเงี้ยไม่มี100บวกเพื่อไทยครับท่านสุริยะพูดว่า200ใช่ไหมแต่เราคิดว่าคือเรายังไม่อยากตั้งเป้าเป็นตัวเลขเฉพาะเจาะจงแต่ว่าเราจะต้องทำให้ดีกว่ารอบที่ผ่านมาแน่นอนนะครับผมอ่ะอย่างนี้นะฮะก่อนที่ผมจะไปต่อคุณผู้ชมครับเพราะผมมีสัก 2-3 คำถามนะแล้วเป็น 2-3 คำถามที่สำคัญหนึ่งในนั้นคือถ้าคุณได้เป็นรัฐบาลในวันข้างหน้าในการเลือกตั้งข้างหน้าถ้าได้เป็นรัฐบาลผมไม่รู้นะว่าใครจะเป็นรัฐบาลแต่ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลถ้าภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลเอา3 priority หลักๆก็คือ3นโยบายหลักๆเลยที่คุณจะทำแก้ไขปัญหาประเทศมี3ข้ออะไรบ้างอันนี้ผมให้กันบ้านไว้ก่อนเลยนะฮะในระหว่างนี้ผมขออนุญาตมอบของก่อนครับนี่ขอบคุณค่ะเนี่ยขออนุญาตนะครับไม่ต้องห่วงฮะสินค้าทุกประเภทที่ท่านจะได้รับวันนี้ไม่ถึง 3,000 บาทครับโอเคของดีฮะอันนี้คุยกันมานานฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับขอบคุณไมบาซินครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อจากไมบาซินครับมีนะคะอันนี้อมไว้ก่อนโอเคแล้วเดี๋ยวดมต่อผมคุณได้ใช้แน่ได้โดนคุณจอมครับขอบคุณยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับจากอ้วยอันโอสถของดีนะครับต่อกันที่ Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหุงเก่งทำได้หลากหลายนะครับอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวยนะครับและจากซีเกิลครับไม่ได้มอบหม้อหุงข้าวแต่เรามอบแก้วปั่นแบบพกพาครับรุ่น Smoothie Mix นี่ฮะขอบคุณมากครับปั่นแบบพกพานะครับขออนุญาตนะครับไม่ถึง 3,000 แน่นะคะไม่ถึงฮะลงมันไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงฮะรับประกันครับรับประกันนะครับอันนี้จาก Seagull Electric นะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนถ้าท่านมีกรดไหลย้อนนะครับต้องวันเกิดเลยนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆครับวันเกิดฮะท่านโฆษกทั้งสองท่านอาจจะต้องใช้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาหารไม่ย่อยทำงานหนักกันนะฮะขอบคุณครับแต่ที่แน่ๆฮะถ้าท่านจะเดินทางในช่วงปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับอย่าลืมเช็คเบรกครับ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ครับ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมโดยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณ
จัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาแหละอันนี้ผมว่าคุณได้ใช้แน่ ของดีฮะ ของดี อย่าเพิ่งหัวเราะของดีครับ โอเค ยาธาตุ ขอบคุณค่ะ น้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้า ตราหารคู่ครับคุณจอมครับนี่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับ จาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้า ตราหารคู่ครับ เข้าถึงง่ายจริง ๆ เลยนะครับ มาตรฐานสากลครับ นี่ ยังไม่ถึงนะ 3,000 เนี่ย รวมกันยังไม่ถึงนะครับ ขอบคุณครับนะตราหารคู่นะครับ มาต่อกันนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับ จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน ด้วยความคมชัดระดับ Full HD การเชื่อมต่อง่ายสุดๆครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็ใช้งานได้ทันทีนะฮะ น้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวก ถ้าท่านสนใจครับไปที่หน้า Facebook ของเรา Tero Digital นะครับ กดเข้าไปเลยฮะ อย่าพลาดนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อมี 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ไซส์ 14 นิ้วกับไซส์ 16 นิ้วนะครับ ใส่โค้ดด้วยฮะตอนสั่งซื้อ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับ 2,000 บาทเลยนะฮะ ส่วนลดนะครับ นี่ฮะ BrainTech Tri-Screen ซึ่งทั้งสองท่านเห็นคอมเมนต์สดๆ ไปพร้อมๆ กันหน้าจอของเรา ต่อครับ โอ้โหเยอะมาก อมหลอก ขออนุญาตครับคุณจอมนิดหนึ่ง ขอบคุณค่ะ One Day Vitamins วิตามินชนิดดื่มนะฮะที่รวมครบ 13 วิตามินที่ร่างกายต้องการใน 1 วันครับ ช่วยให้สมองปลอดโปร่งตาใส พร้อมลุยงานได้เต็มที่ครับ อร่อย สดชื่น มีให้เลือก 2 รสนะครับ Grapefruit กับ Pink Lemonade นะฮะวิตามินตกต้องเติมครับ One Day Vitamins หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเยอะมากหมายความว่าอะไรคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะมากอ๋อ สปอนเซอร์ เยอะจริงหรือเปล่า ผมขออีกตัวได้ไหมขอ คุณจอมบอกเอาเถอะเองจะทำยังไงก็ทำไปเถอะคุณผู้ชมที่ชม YouTube ตอนนี้เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ตะกร้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะถ้ากดสัญลักษณ์ตะกร้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสินค้าต่างๆที่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้เลยใน YouTube ของเรา Tero Digital เข้าไปเลยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์นะฮะรวมถึงที่เหล่าสปอนเซอร์มาสนับสนุนเราเลยนะครับหนึ่งในผลิตภัณฑ์นั้นคือแฮนด์ครีมครับชน Hair Aromatic Hand Cream ครับ อันนี้คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับ เป็นน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในแฮนด์ครีมนี้นะครับ ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะครับ มือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับ มีสารสกัดต่างๆ จากธรรมชาติล้วนๆ แท้ๆ นะฮะ ไม่มีน้ำหอมครับ ชน Aromatic CHOL ถ้าท่านช้อปปิ้งตรง YouTube ก็สามารถกดได้เลย หรือจะไปที่นะShopee Lazada TikTok Facebook ของชน Aromatic พิมพ์คำว่า CHOL นะครับชน Aromatic นี่คือแบรนด์ที่เราทำเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมขายในห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอเทียแซมพารากอนรวมถึง King Power ขายมาหลายปีแล้วนะครับ ส่วนมากลูกค้าของผมจะเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมเพราะว่าห้างสรรพสินค้าเหล่านี้ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะ แต่ตอนนี้เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรามากนะฮะเพราะว่ามีการซื้อซ้ำชาวต่างชาติได้รับการนิยมจากชาวต่างชาติเลยอยากให้คนไทยได้ลองของดีนะครับแบรนด์ที่ชาวต่างชาติเขายอมรับนะครับชน Aromatic ตัวเริ่มต้นคือน้ำมันหอมระเหยที่เป็นครีมทามือครับส่วน SKU อื่นๆผมมีประมาณ50 SKU นะฮะเข้าไปดูได้ในช่องทางต่างๆครับโอเค คุณจอมอย่าเพิ่งง่วงครับอย่าเพิ่งง่วงครับดมยาดมก่อนได้นะ เอาละถ้าได้มาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะชู3เรื่องสำคัญของประเทศอะไรครับครับหลักๆนะครับตามคอนเซ็ปต์ที่ท่านหัวหน้าได้กล่าวไปแล้วเราจะมีการเปิดตัวนโยบายอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่โดยคอนเซ็ปต์ของเราตอนนี้คือสร้างโอกาสล้างหนี้มีกินนะครับอธิบายสั้นๆสร้างโอกาสคือการเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับใช้เทคโนโลยีขึ้นมาสร้างโอกาสใหม่ๆยกระดับการศึกษาของไทยนะครับการล้างหนี้เนี่ยปัญหาปัจจุบันคือหนี้ครัวเรือนเนี่ยที่สูงถึงเกือบ 90% แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆภายใต้รัฐบาลเราเนี่ยแต่ก็ต้องยังได้รับการแก้ไขต่อไปไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่มีมูลค่าต่ำกว่า 200,000 บาทหรือหนี้สำหรับผู้สูงอายุที่เกิน60อายุเกิน60ขึ้นไปเนี่ยก็ควรได้รับการแก้ไขครับแต่คือการเรื่องมีกินนะครับการนำคนเข้ามาหนุนสู่ในระบบผ่านโครงสร้างทางภาษีรูปแบบใหม่นะครับการยกระดับราคาสินค้าเกษตรเพราะว่าประชาชนกว่า10 ล้านคนอยู่ในภาคการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เราต้องมีการบริหารจัดการอย่างชัดเจนนะครับในรายละเอียดอย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวไปแต่โดยคอนเซปต์คือสร้างโอกาสล้างหนี้แล้วก็มีกินครับผมไม่แน่ใจว่าผมถามประเด็นนี้หรือเปล่านะครับ
ผมถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมนัฐใช่ไหมครับมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกันหรือเปล่าผมถามไปแล้วใช่ไหมใช่ครับแต่ถ้าสมมติจะเรื่องของการเกษตรเนี่ยท่านธรรมนัฐก็ค่อนข้างเด่นในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรด้วยมีโอกาสที่จะก็อย่างที่บอกครับต้องดูนโยบายและการทำงานร่วมกันครับผมถ้าท่านได้มีโอกาสได้ชี้แจงในเวทีอภิปรายอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ได้มีการให้สัญญาณชัดเจนว่าจะไม่มีการเกี่ยวข้องกับธุรกิจทุนสีเทาหรืออะไรอย่างนี้ในอนาคตนะครับมีการพูดคุยนโยบายกันอย่างชัดเจนว่าเราเดินทางไปทางเดียวกันผมว่าเรื่องอย่างนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นประเทศไทยมันปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลพรรคไหนที่รวบรวมเสียงในการตั้งรัฐบาลได้ก็ควรจะต้องใช้โอกาสนั้นในการนำมาพึ่งสร้างนโยบายเพื่อประโยชน์เพื่อประชาชนโอเคครับขอบคุณครับพรรคภูมิใจไทยครับถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาล3นโยบายหลักตีหัวเข้าบ้านเลยจะทำเรื่องอะไรครับเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรามีร่มอยู่4ร่มที่ชัดเจนนะคะนโยบายของเราเนี่ยจะเบสจาก1คือเรื่องภัยเศรษฐกิจภัยความมั่นคงภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยสังคมคือถ้าเราพูดง่ายค่ะเราเอาเพนพอยต์ของสังคมที่เกิดขึ้นและแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวอย่างเรื่องภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นณตอนนี้ในภาคใต้ตอนนี้ถามว่ามีใครเคยพูดมาก่อนหน้านี้ไหมแน่นอนค่ะเมื่อต้นปีตั้งแต่ช่วงมีนาแล้วท่านชัยชนกตอนนั้นท่านยังเป็นสสยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีท่านเคยพูดในสภาปีนี้ยังไงประเทศไทยก็หนักเรื่องภัยธรรมชาติตอนนั้นไม่มีใครเชื่อซึ่งณตอนนี้ถามว่าพวกเรารู้ได้อย่างไรภูมิใจไทยเราทำยังไงเราศึกษาข้อมูลเรารวบรวมข้อมูลมาตลอดค่ะว่าณตอนนี้ในอนาคตมันจะเกิดอะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะภัยธรรมชาติมันไม่ใช่แค่บ้านเรามันเกี่ยวข้องกับไปทั้งโลกมันผูกพันกันในทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วเพราะนั้นเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้แต่ละเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นแล้วไม่รุนแรงเพราะฉะนั้นร่มของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะภัยเศรษฐกิจภัยความมั่นคงภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยสังคมเนี่ยเป็นร่มหลักๆที่เราจะโฟกัสตัวนี้แล้วก็จะแตกนโยบายออกมาซึ่งแน่นอนแหละค่ะคล้ายๆกันเรายังไม่ถึงวันที่เราจะเปิดตัวนโยบายซึ่งเร็วๆนี้แน่นอนเหมือนกันค่ะโอเคฟังรับฟังครับรับฟังเดี๋ยวคุณผู้ชมพิจารณากันว่าจะยังไงนะครับอีก1คำถามพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสจะกลับมาจับมือร่วมรัฐบาลไหมครับครับก็อย่างที่บอกว่าแนวทางนโยบายก็ต้องมีการพูดคุยกันว่านโยบายเราเห็นตรงหรือเห็นต่างกันยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูที่ผลการเลือกตั้งดีกว่าครับผมก็จริงๆเราชัดเจนมาแต่แรกนะคะ1คือเรารอดูผลเลือกตั้งว่าจะเป็นแบบไหนซึ่งเราพร้อมแล้วก็ยอมรับในผลการเลือกตั้งหลังจากนั้นทีนี้ถามว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรเราตอบไม่ได้ณตอนนี้เราก็ตอบไม่ได้สักพักหรอกค่ะว่าเราจะจับมือกันแบบไหนยังไงเว้นเสียแต่ว่าถ้าบอกเลยภูมิใจไทยได้250 260เราก็บอกแล้วเราเป็นรัฐบาลพรรคเดียวจบแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกพรรคมีโอกาสและทุกอย่างเกิดขึ้นได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคุณจอมครับสุดท้ายก็ต้องดูว่านโยบายแนวทางความคิดคันอ่านมันจะไปด้วยกันได้หรือเปล่าก็ต้องรอวันนั้นมี1คำถามจริงๆทีมงานของผมเนี่ยอยากให้ผมถามคุณมากเลยจริงทีมงานต้องเขียนว่าพี่ถามอันนี้ได้ไหมถามอันนี้ได้ไหมถามอันนี้ได้ไหมผมขอตัดสินใจผมยังไม่ถามวันนี้ได้ไหมหรืออยากให้ถามหรอต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคภูมิใจไทยด้วยนะและให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยด้วยอยากให้ถามถามก็ได้เขาเขียนอย่างนี้เลยนะคุณจอมอยากให้คุณจอมฟีดแบ็กพรรคภูมิใจไทยหน่อยในฐานะที่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อนอะไรที่รัฐบาลสมัยนี้ทำแล้วน่าชื่นชมหรือว่าต้องปรับปรุงครับก็มันก็มีหลายๆประเด็นนะครับผมที่เมื่อกี้ผมลิสต์ไปแล้วเนาะการบริหารจัดการการโยกย้ายราชการการเนี่ยอย่างปัญหาเรื่องน้ำท่วมควรจะต้องลงพื้นที่ให้รวดเร็วกว่านี้แต่ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่พอได้ทำงานร่วมกันในรัฐบาลเนี่ยถ้ามีการสื่อสารมีการอะไรกันมากขึ้นก็คงจะดีนะครับผมคิดว่าอย่างที่บอกอยากให้ใช้เวทีอภิปรายเนี่ยเพื่อให้พรรคภูมิใจไทยโดยท่านนายกเนี่ยได้มีโอกาสได้ชี้แจงเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะท่านสามารถชี้แจงได้ชัดเจนในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าท่านก็น่าจะได้ความไว้วางใจของสภาที่จะสามารถบริหารราชการแผ่นดินไปได้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากใช้เวทีนั้นเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราพูดไปหลายประเด็นแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเรามีประเด็นข้อสงสัยข้อสังเกตอะไรในนโยบายอะไรต่างๆบ้างนะครับก็อยากให้ใช้เวทีนั้นมาเป็นการชี้แจงให้นอกจากเราในฐานะฝ่ายค้านด้วยชี้แจงให้กับประชาชนด้วยว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับก็อยากให้
ไม่อยากให้หนีการตรวจสอบตรงนั้น อยากให้ใช้เวทีสภาให้ในการทั้งให้โอกาสให้ฝ่ายค้านได้ตั้งคำถามแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลได้ตอบก่อนที่จะไปถึงวันนั้นวันนี้อยากจะตอบโต้อะไรไหมฮะหมายถึงว่าไม่ใช่ตอบโต้พูดผิดตอบในสิ่งที่คุณจอมพูดไหมครับให้ความเป็นธรรมกับพรรคภูมิใจไทยไม่งั้นจะหาว่าผมแบบถามแค่เพื่อไทยมาโอ้โหคอมเมนต์ภูมิใจไทยแล้วภูมิใจไทยไม่มีโอกาสในการตอบข้อแรกเลยค่ะเรื่องน้ำท่วมลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ท่วมถ้าลงก่อนนั้นก็เหมือนเราไปทำให้ท่วมนะคะเนี่ยเพราะเราลงพื้นที่ตั้งแต่วันนั้นเลยครับข้อแรกเลยท่านนายกบินตรงจากขอนแก่นไปที่หาดใหญ่เลยแล้วก็ลงพื้นที่ต่อเพราะนั้นลงแต่วันแรกในส่วนของภาคใต้นะคะทีนี้ประเด็นต่อมาในส่วนของภาคกลางท่านนายกและท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตั้งแต่รับตำแหน่งรวมทั้งก่อนรับตำแหน่งเสียด้วยซ้ำในการดูแลพี่น้องของภาคกลางอันนี้ของเรื่องของน้ำท่วมนะคะทีนี้เรื่องของการยกย้ายข้าราชการที่พูดนิดนึงก็ได้ค่ะภูมิใจไทยช่วงนี้ไม่ใช่ภูมิใจไทยรัฐบาลค่ะรัฐบาลที่ทำช่วงนี้คือโยกย้ายในฤดูนะคะโยกย้ายในฤดูคืออะไร1เกษียณ2มีการปรับขึ้นปรับลงตำแหน่งอันนี้เราตามฤดูปกติต้องย้อนกลับไปตอนสมัยรักษาการของท่านโยกย้ายนอกฤดูนะคะ100 กว่าตำแหน่ง140 กว่าตำแหน่งแต่ถ้ามาเทียบกันของเราตามฤดูมีคนเกษียณก็มีคนมาแทนแค่นั้นเลยค่ะง่ายๆอันนี้คือการโยกย้ายของช่วงนี้เลยที่ผ่านมาทีนี้ประเด็นต่อมาเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเลยค่ะท่านนายกบอกเลย152พร้อมเพราะเราเป็นเสียงข้างน้อยเข้าสภาไปยังไงเราก็โหวตแพ้เพราะอะไรโหวตแพ้เพราะเราเป็นเสียงข้างน้อยเราไม่ได้โหวตแพ้เพราะเราบริหารล้มเหลวอันนี้ท่านนายกพูดชัดเจนเขาพาดพิงถึงตรงเรื่องของโยกย้ายนอกฤดูจะตอบไม่ตอบก็ได้นะไม่ครับก็จริงๆแล้วแมนเดตของพรรคภูมิใจไทยที่เข้ามาก็คือ4 เดือนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการโยกย้ายข้าราชการบางส่วนเนี่ยมันมีทั้งในและนอกฤดูกาลแล้วก็บางตำแหน่งที่มันถูกย้ายออกไปแล้วเพราะเราเห็นผลงานของข้าราชการบางคนหลังจากการบริหารแผ่นดินมา2 ปีเนี่ยก็ควรจะต้องมีการขยับเพื่อให้การทำงานในระบบราชการมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยแต่ที่มันขยับออกไปแล้วมันถูกขยับกลับเข้ามาอย่างนี้แล้วก็บางตำแหน่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีความทับซ้อนในเรื่องคดีต่างๆไม่ว่าจะเรื่องคดีหัวสวหรือคดีที่เกี่ยวกับเขากระโดงก็ตามนะครับทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ตั้งข้อสังเกตนะครับถ้าทางฝั่งภูมิใจไทยสามารถตอบคำถามเรื่องพวกนี้ได้152ไงครับมาตรา152ก็เราได้พูดคือถ้าในเวที152มันก็เหมือนกับเวลาผมแถลงข่าวไปเรามีข้อเสนอแนะมีข้อสังเกตไปแต่รัฐบาลเลือกที่จะไม่ปฏิบัติก็ได้ถูกไหมครับแต่เวทีที่มันจะได้รับ accountability โดยตรงก็ควรจะให้สภาเป็นคนตัดสินว่าได้รับการไว้วางใจให้บริหารต่อหรือเปล่าโอเคไม่ตอบแล้วนะก็151 152จริงๆก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจเหมือนกันเพียงแต่ลงมติหรือไม่ลงมติแค่นั้นแล้วก็ท่านนายกก็มาตอบเหมือนกันท่านรัฐมนตรีก็มาตอบเหมือนกันทุกอย่างค่ะโอเคครับประมาณนี้ก่อน คุณผู้ชมฮะไปดูโหวตกันนิดนึงนะฮะเราถามว่าคุณอยากสนับสนุนพรรคใดเป็นรัฐบาลนะฮะมาดูฮะผลการโหวตวันนี้พรรคเพื่อไทย 14% ภูมิใจไทย 15% พรรคอื่นๆซึ่งเราไม่ได้ระบุว่าพรรคอะไรนะครับแต่พรรคอื่น56% ยังไม่มีพรรคที่เหมาะสมแสดงว่าคุณผู้ชมยังมีคิดไม่เหมาะสมถึง 15% เช่นเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้นะ 15% เนี่ยจะไปทางไหนเหมือนโพลเมื่อสักครู่ไหมคะเมื่อกี้เหมือนโพลเมื่อกี้ใช่ค่ะนะฮะแต่อย่างน้อยๆวันนี้ก็ได้พูดคุยกับโฆษกพรรคทั้ง2ท่านนะครับหลังจากนี้คุณผู้ชมคงได้ติดตามเราจะทำเป็นระยะนะครับในการที่จะเตรียมตัวนะตั้งไข่เข้าสู่เวทีการเลือกตั้งแล้วเพราะว่าเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญสำหรับประเทศไทยจะชี้อนาคตประเทศไทยที่สำคัญอีก1 ครั้งเพราะปัญหาต่างๆมากมายที่มันเกิดขึ้นสะสมตอนนี้มันเหมือนแบบสุกแล้วมันจะต้องหาทางออกให้กับประเทศอยู่ที่ทุกท่านในการเข้าคูหาและเลือกเพราะฉะนั้นผมในฐานะสื่อจะทำหน้าที่ในการที่จะนำเสนอให้ครบให้มากที่สุดให้แต่ละพรรคได้มีโอกาสได้มาพูดคุยโดยที่จะไม่ตัดสินใครใดทั้งสิ้นนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้ง2 ท่านมากนะครับที่ให้เกียรติรายการคุณจอมครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า inbox ของรายการถกไม่เถียง
เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง